ร้องขอความช่วยเหลือหรือเก็บไว้เถอะยอมจำนนซะดีจางถิงจางหลิงซีสิทธิ์พี่หญิงใหญ่แห่งสำนักหลิงซาน เจ้าฉวยโอกาสที่ข้าออกไปฝึกฝนมาวางยาพิษข้าลับหลังช่างหน้ารังเกียจและละยังอายยิ่งนักจางลิงซี่เจ้าโดนพิษผงสุขาวดีขั้นสุดของข้าแล้วเจ้าจะต้องมีกิจกรรมทางเพศอย่างรุนแรงภายในครึ่งชั่วโมงมิฉะนั้นเส้นชีพจรของเจ้าจะแตกสลายและเจ้าจะระเบิดตายคราวนี้เจ้าหนีไม่พ้นเงื้อมมือข้าแล้วแม้ข้าจะต้องตายอย่างอนาถข้าก็จะไม่ยอมให้เจ้าสำเร็จเจ้ายังกล้าพูดจาโอ้อวดอีกหรือ was translated and narrated by M Media ไอ้มาจอนจากนี้มาจากไหนกล้ามาทำลายเรื่องดีๆของพวกเจ้าหรือข้าว่าเจ้าอยากตายแล้วกระมังน้องชายพรสวรรค์เจ้าแค่มนุษย์ธรรมดาจางถิงเป็นศิษย์สายในของสำนักเซียวเหยาเขาได้บรรลุขั้นสมบูรณ์ของการกันร้านแล้วรีบหนีไปเถอะอย่าเสียสละตัวเองโดยเปล่าประโยชน์เลยนั้นเขาก็เป็นคนพิการนะสิท่านมาขอโทษข้าเดี๋ยวนี้แล้วข้าจะพิจารณาไว้ชีวิตใหม่ๆของเจ้าสิ่งที่ข้าหลินเฟิงเกลียดที่สุดคือคนชั่วช้าและเลวทรามเจ้ามนุษย์ไร้ประโยชน์ที่แม้แต่ทันเทียมเขาไม่มียังกล้าตะโกนใส่ข้าอีกเมื่อก่อนนั้นตอนข้าชนะผู้ก่อตั้งหลักฐานค่อนข้างความคิดเจ้าคงยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้ากำลังฟักตัวอยู่ในขั้นใดจางถิงเป็นอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์สูงส่งอย่างยิ่งเขาอาจไม่จำเป็นต้องใช้แม่แต่ครึ่งกระบวนท่าก่อนที่มนุษย์ธรรมดาที่ชื่อหลินเฟิงผู้นี้จะถูกฉีดเป็นชิ้นต่อเป็นไปตามคาดเขาเป็นคนพิการจริงๆวินาทีที่เจ้าชักกระบี่กลับไม่มีการทันผวนของพลังปราเลยแม้แต่น้อยวันนี้ข้าจะส่งเจ้าไปประโลกเองกระบี่เดียวซีรีนั่นคือกระบวนท่าหนึ่งดาบเซียวเหยาจริงๆด้วยมันน่าสะพรึงกลัวเกินไปแล้วหนึ่งดาบเซียวเหยาคือวิชาลับของสำนักดาบวิชาดาบระดับกลางขั้นทมิฬแม้แต่ผู้ก่อตั้งรากฐานระดับกลางก็จะถูกสังหารในทันทีไม่ต้องพูดถึงหลินเฟิงที่อยู่ในขั้นรวบรวมปราณช่วงต้นเท่านั้นตอนนี้เจ้าคงรู้สึกหวาดกลัวแล้วสินะการที่จะได้ตายด้วยคมกระบี่ของจางทิงผู้นี้ถือเป็นจุดสูงสุดในชีวิตของเจ้าแล้วตอนนี้ตันเถียนของข้าเสียหายและข้าอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเขาหนึ่งขั้นใหญ่หากข้าไม่เพิ่มระดับบ่มเพาะให้สูงขึ้นเกรงว่าจะยากที่จะเอาชนะมาทำความเข้าใจเพลงดาบผาผู้ผาอีกครั้งไม่รู้ว่ามันจะยังคงมีประสิทธิภาพหรือไม่โชคดีที่ในชีวิตก่อนของข้าได้ฝึกฝนวิญญาณยุทธอาวุธราชทินนามโตหลวงแห่งดาบเท่าเทียมทักษะวิญญาณดาบของข้าได้บรรลุถึงจุดสูงสุดแล้วการบ่มเพาะเพลงดาบนี้และการบ่มเพาะทักษะวิญญาณดาบภาพเทียนส่วนใหญ่คล้ายคลึงกันถ้าอย่างนั้นข้าจะทำความเข้าใจเพลงดาบผาผู้ผาอีกครั้งส่องสว่างเหนือรากแก่นสวรรค์ครั้งหนึ่ง7 ดาวเจจรัสสำแดงมังกรเฟอร์ได้ผลจริงๆข้ายกระดับเพลงดาบผาผู้ผาได้อีกครั้งง่ายดายทะลวงผ่านสู่ระดับเหรียญขั้นกลางดูเหมือนเจ้าขยับผู้นี้คงจะถูกทำให้หวาดกลัวจนมองลงไปแล้วด้วยแรงกดดันอันทรงพลังของกระบี่เดียวเซรีของข้าหลินเฟิงรีบหนีไปเร็วเพลงดาบผาผู้ผาเป็นไปได้อย่างไรกันโชคกระตาเดียวเจ้ากลับรับกระบวนท่าพาผู้ผาระดับกลางเข้าเรือและยกระดับมันขึ้นไประดับกลางขั้นดำได้ทันทีแม้แต่ยอดอัจฉริยะที่แข็งแกร่งถึงระดับสมบูรณ์ของท่านก่อตั้งรากฐานก็ยังทำไม่ได้เจ้าเป็นสัตว์ประหลาดประเภทใดกันแน่ translated and narrated by M Media นี่เป็นไปได้อย่างไรเจ้ากำลังทำอะไรหลินเฟิงข้าถูกพิษประหลาดเข้าแล้วมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยข้าได้ข้ายังมีภาระหน้าที่สำคัญข้าจะตายไม่ได้ตอนนี้ข้าทำได้เพียงพึ่งพาร่างกายของเจ้าเพื่อขับพิษให้ข้าแย่แล้วตันเถียนของข้าเสียหายโดยสิ้นเชิงข้าไม่สามารถทะลวงผ่านผนึกของผู้ก่อตั้งหลักฐานระดับกลางข้าเคยเป็นราชทินนามโตหลวงระดับสูงสุดข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะตกต่ำถึงเพียงนี้ในตอนนี้ถูกผู้หญิงล่วงละเมิดน่าอับอายเกินไปแล้วห้ามให้ใครรู้เด็ดขาด 3,000 ปีได้ผ่านไปแล้วหลินเฟิงมหาจักรพรรดิอยู่ข้าได้บรรลุถึงจุดสูงสุดของราชทินนามโตหลวงแล้วบัดนี้เส้นทางสู่เทพได้ปรากฏขึ้นแล้วเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ข้าจะได้รับตำแหน่งเทพเลเวนร้อยกายเป็นเทพความสุขในความหลงไหลที่ยังคงอยู่คือสิ่งใดมหาจักรพรรดิโตหลัว
แตกสลาย มหาจักรพันธ์ดิโตลัวภัยพิบัติสายฟ้ามาถึงแล้ว เวลาตายของเจ้ามาถึงแล้ว แย่แล้ว เหตุใดภัยพิบัติสายฟ้าจึงมาเร็วกว่ากำหนดบังกันครามแห่งความโกลาหลบังกันครามแห่งความโกลาหลสัตว์วิญญาณ100 ปี เจ้าต้องการขโมยตำแหน่งเทพนี้หรือ สงสารหมายนักเหมือนปี ในที่สุดก็เราให้ตำแหน่งเทพนี้ปรากฏเจ้าช่างเป็นของโลกโตลัวอันยิ่งใหญ่จริงๆสุดยอดโตลัวชายะอันดับหนึ่งตอนนี้เจ้าบาดเจ็บสาหัสตำแหน่งเทพนี้เป็นของข้าแล้ว เมื่อ1,000 ปีก่อนข้าช่วยชีวิตเจ้าไว้ เจ้ากลับทรยศข้าทำไม บุญคุณมันจะสำคัญเท่าตำแหน่งเทพได้อย่างไร สิ่งที่ข้าเกลียดที่สุดคือการทรยศ วงแหวนวิญญาณ โจมตี ที่ เจ้าหลงกลอีกแล้ว เจ้ายังคงมีคำว่ารักที่ไร้สาระอยู่ในใจ เจ้าสมควรตายปรากฏการณ์สภาพอากาศที่ปกตินี่คือมหาอำนาจทันใดให้ลงเข้าสู่ขอบเขตอันยิ่งใหญ่ นี่มันเลือดเชื่อเกิดไปแล้วปรากฏการณ์แห่งต้นกำเนิดสรรพสิ่งนี้ความเป็นหนึ่งเดียวของฟ้าดินและมนุษย์ไม่เคยปรากฏมานานหลายสิบปีแล้วจะต้องมีปรมาจารย์ในดิคาลิงซานที่บรรลุขอบเขตสูงสุดด้วยการต่อสู้ The film was translated and เป็นอย่างไรบ้าง narrated by บัดนี้บุตรเทพ Emilia. เจ้าสามารถรับข้าเป็นอาจารย์ได้แล้วใช่หรือไม่ ไม่ได้พรสวรรค์ของบุตรเทพนั้นยอดเยี่ยมแม้ว่าเขาจะบรรลุขอบเขต10 ชั้นในวันเดียวนั่นเป็นเพียงแค่ผิวเผินเท่านั้นการฝึกฝนวิชาดาบแห่งความโกลาหลยิ่งฝึกฝนไปมากเท่าไรก็ยิ่งยากที่จะทะลุผ่านนอกจากมหาจักรพรรดิที่เฮเลนจากจินแล้วไม่มีใครสามารถฝึกฝนจนถึงขอบเขตที่สมบูรณ์ได้อีกเลยจริงเหรอเจ้าฝึกฝนมา200 ปีแล้วก็ยังไม่สำเร็จสุดท้ายเจ้ายังต้องทนทุกข์จากการถูกข่มดักย้อนกลับต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่บนรถเข็น อะไรนะ เจตจำนงดาบมีปฏิกิริยาสะท้อนกลับนั้นหรือทำไมไม่พูดเร็วกว่านี้ สำนักลิงซานของเราคอยมาหลายร้อยปีเพื่อให้กำเนิดบุตรเทพคนใหม่ผู้นี้หากเขาไม่สามารถสำเร็จได้เช่นนั้นเจ้าชิงเหอจะเป็นคนบาปชั่วนิรันดร์ของสำนักลิงซานบุตรเทพข้าคิดว่าท่านควรจะรับเท่าผู้นี้เป็นอาจารย์การกระเก็บเกินแพ้และสมสร้างอย่างยิ่งน่าได้ขึ้นไปอีก เมื่อเขาพลาดทางนิกายลิงซานของเราก็จะหมดหวังที่จะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งโดยสิ้นเชิงยิ่งไปกว่านั้นบอกว่าชิงเหอจะเป็นผู้อาวุโสแต่ลำดับอาวุโสในนิกายของนางยังตื้นเขินนางไม่เข้าใครอย่างแน่นอนคุณสมบัติที่จะรับบุตรเทพเป็นศิษย์หากเจ้ายังยืนกรานที่จะรับเขาเป็นอาจารย์เจ้าก็ทำได้เพียงเข้าร่วมนิกายในฐานะศิษย์ธรรมดาเท่านั้นการปฏิบัตินั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว แม้การฝึกดาบโกลาหลจะมีความเสี่ยงแต่สิ่งนี้คือวิธีที่จะช่วยให้ข้าฟื้นฟูจุดตันเถียนได้เร็วที่สุดเจ้าไม่สามารถมีทั้งปลาและอุ้งเท้าหมีได้ดูเหมือนว่าข้าคงต้องเสี่ยงดูในเมื่อเป็นเช่นนั้นศิษย์ผู้นี้ก็ยินดีที่จะสละตำแหน่งบุตรเทพ ข้าคิดว่าเจ้าเป็นอัจฉริยะเสียอีกเจ้าหนูไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเป็นไอ้โง่ขั้นสุดยอดที่จะรับจริงเหรอผู้ไร้ประโยชน์ผู้นั้นเป็นอาจารย์ บุตรเทพคือความรุ่งโรจน์สูงสุดของนิกายลิงซานเจ้ารู้หรือไม่ว่ามีสิทธิ์กี่คนปรารถนาที่จะได้รับสถานะนี้หากเจ้าสละสถานะบุตรเทพเจ้าก็จะกลายเป็นเพียงศิษย์ธรรมดาการปฏิบัตินั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว คมดาบที่คมกริบย่อมมาจากการรับคมศิษย์ผู้นี้เพียงต้องการพิสูจน์ให้สำนักหลิงซานเห็นว่าแม้ว่าข้าหลินเฟิงจะไม่ใช่บุตรเทพอีกต่อไปแล้วก็ไม่มีสิ่งใดจะหยุดยั้งข้าจากการบรรลุเต่าอันยิ่งใหญ่ในอนาคตได้หากแม้แต่การทดสอบเล็กน้อยเช่นนี้การทดสอบเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ข้ายังไม่อาจทนทานได้แล้วข้าจะช่วยให้สำนักหลิงซานของเรากลับมารุ่งเรืองได้อย่างไร สมแล้วที่เป็นบุตรเทพที่ถูกเลือกโดยกองเทศวินมินความกล้าหาญและจิตวิญญาณเช่นนี้เมื่อมองไปทั่วสีดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ยากที่จะหาคนเช่นนี้ได้อีกพวกเราฝึกฝนมานับพันปีแต่คุณธรรมของเรายังไม่ดีเท่ารุ่นน้องเลยโอสวรรค์ข้าลายใจยิ่งหนัก ถ้าเช่นนั้นก็ให้ไปตามที่อรสวรรค์กล่าวลินฟงจากนี้ไปเจ้าจะเป็นเพียงศิษย์ส่วนตัวของผู้อาวุโสชิงเหอ ใช่ข้าสงสัยว่าการตัดสินใจของข้าในตอนนี้จะถูกหรือผิดดูเหมือนว่าข้าต้องเสี่ยงแล้ว สิทธิรักเจ้าได้บรรลุถึงชั้นที่ 10 แล้ว หลังจากถูกชำระล้างด้วยวิชาดาบแห่งความโกลาหลแล้วข้าคาดว่าตันเถียนของเจ้าคงจะฟื้นตัวได้เกือบทั้งหมดแล้ว ท่านอาจารย์แล้วเราจะบ่มเพาะในขั้นสร้างหลักฐานหรือ ยังไม่ถึงเวลา เจ้าบอกได้อย่างไร
วิชาดาบแห่งความโกลาหลเป็นของสำนักหลิงซาน เป็นวิชาบำเพ็ญเพียรที่ครอบงำที่สุด หากคนธรรมดาบำเพ็ญเพียรถึงระดับปัจจุบันของเจ้า พวกเขาคงจะเข้าสู่ขั้นก่อตั้งรากฐานไปแล้ว แต่เจ้าสิทธิ์ของข้าแตกต่างออกไปตันเถียนที่เสียหายของเจ้า สามารถช่วยเจ้ากดคงระดับของเจ้าได้ ก่อนที่มันจะได้รับการซ่อมแซมจนสมบูรณ์ เจ้าสามารถบำเพ็ญเพียรวิชาได้มากขึ้น เพื่อสะสมพลังตันเถียน หากข้าต้องการบรรลุเต่าอันยิ่งใหญ่ดูเหมือนว่าข้าจะต้องไปถึงพลังตันเถียนหมื่นจินในขั้นรวบรวมการด้วยอิงชีสิทธิ์น้องหญิงเล็กแห่งสำนักชิงเหอ ท่านอาจารย์ นี่ใครกันทำไมเธอถึงดูเหมือนสิทธิ์น้องหญิงของข้าในชาติที่แล้วมากขนาดนี้ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ เจ้ามาได้ถูกเวลาพอดี หลินเฟิง นี่คือบุตรสาวบุญธรรมของข้า อิงซี จากนี้ไปเจ้าสามารถเรียกนางว่าสิทธิ์น้องได้ ทำไมข้าต้องทำด้วย ข้ามาที่นี่ก่อนอย่างชัดเจน เขาควรเรียกลูกว่าสิทธิพี่หญิงต่างหาก อดีตชาตินางยอมตายเพื่อข้าและถูกคนชั่วทำร้ายข้าไม่คิดเลยว่านางจะมาเกิดใหม่ที่นี่ในชาตินี้ข้าจะปกป้องเจ้าเองสิทธิ์น้องหญิงสวัสดี หลินเฟิงมีศักยภาพของบุตรเทพ เมื่อเขาบรรลุเต่าอันยิ่งใหญ่ในอนาคต เจ้าก็จะได้รับประโยชน์เช่นกัน เรียกเขาว่าสิทธิพี่ชาย ก็ไม่เสียหายอะไร สิทธิพี่ เอาละอิงชีพาสิทธิพี่ของเจ้าไปที่ศาลาเสวียนเทียน เพื่อเลือกอาวุธที่เหมาะสม รีบไปรีบกลับนะ ขอรับท่านอาจารย์ บุตรเทพอะไรนะ ได้ยินมาว่าเขาเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา ที่ตันเถียนถูกทำลาย ดวงตาธรรมของท่านอาจารย์ถูกบดบังแล้วหรือ หยุด เจ้าเป็นใคร ในเมื่อเจ้าทำอย่างจริงใจเช่นนี้ข้าจะบอกเจ้าด้วยความเมตตาเพื่อขัดขวางลิงซานไม่ให้ทำลายนิกายของเราเพื่อทำรงความถูกต้องและความต่างของธรรมกับอธรรมพวกเจ้าคือข้าคือหลิวจือ ลิวจือ ข้าคือหวังเหลียน หวังเหลียง หลิวจือทำไมถึงเป็นเจ้าอีกแล้วล่ะ สิทธิ์น้อยอินชีข้ารออยู่ที่นี่มานานแล้ว เจ้าสองคนโง่โง่นี้ เป็นสิทธิ์ของท่านผู้จริงเทซานจากสำนักเซียวเหยา พวกเขาชอบรังแกพวกเราจากสำนักชิงเหอ แต่อย่ากลัวไปเลย ข้าอยู่นี่ สิทธิ์น้องน้อยเจ้าปฏิเสธไม่ได้หรอความรู้สึกจริงใจของข้าในวันนี้สิทธิ์พี่หากนางไม่เชื่อฟังเจ้าในวันนี้ข้าจะมัดนางให้แน่นแล้วส่งนางไปที่ถ้ำที่พำนักของเจ้าเฮ้เจ้าได้ยินข้าหรือไม่รีบมากับพวกเราเดี๋ยวนี้ พวกเจ้าป่วยหรือไง นี่คือสำนักหลิงซาน ที่นี่ไม่ใช่สำนักโจรภูเขาธรรมดาอะไรนั่น ทำไมพวกเจ้าถึงคิดว่าอยากทำอะไรก็ได้ ให้ตายสิก็เพราะสิทธิของข้าทุ่มเทให้เจ้าอย่างแท้จริงก็เพราะอาจารย์จริงเหอะของแกนะยังคงอยู่แค่ขั้นสมบูรณ์ของการแรกกำเนิดเท่านั้นในขณะที่อาจารย์ของเราท่านปรมาจารย์เทียนได้ทะลงผ่านขอบเขตการแรกกำเนิดไปแล้วที่ไม่ให้แก่พวกเขาเขาถือว่าให้น่าแก่มากแล้วนะ ข้ารังเกียจ พวกเจ้าเป็นใครกัน พวกเจ้ายังอยากให้พวกเราก้มกราบพวกเจ้าอีกหรือ สิทธิพี่แม่นาวนายคนนี้ข้าจะสั่งสอนนางให้ท่านก่อนเมื่อนางถูกสั่งสอนแล้วข้าจะส่งนางไปที่จริงของท่าน เจ้า เกินไปแล้ว แค่ผู้บำเพ็ญเทียนไขก่อนปราณกล้ามาทำยิงต่อหน้าพวกเราผู้เริ่มก่อตั้งรักทางกันหรือวันนี้ข้าจะทำให้แกรู้จักกฎเกณฑ์เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ข้าไม่เป็นไร ไม่แตกใจเลยที่สิทธิ์น้องไม่ยอมตามข้ามาตลอดหรือว่าเจ้าคือไอ้หนุ่มหน้าสวยคนนั้นอิงที่เจ้าสับสนแล้วเขายังไม่มีแม้แต่ทันทีด้วยซ้ำเขาจะคู่ควรกับเจ้าได้อย่างไรใช่แล้วเขาก็แค่ไอ้หนุ่มหน้าสวยคงจะเป็นคนจัตรคุณใหญ่บาตรคุณเขาก็แค่มีเงินนิดหน่อยตามหลังสิทธิ์น้องพฤติกรรมเวนมาเจ้าเด็กไรดิงซาน้องยิงงามดังของควันจากฟ้าดินเป็นคนที่เจ้าจะปีนป่ายขึ้นไปได้งั้นหรือวิชาบำเพ็ญเกียรติระดับดังของข้าได้สำเร็จขั้นสูงสุดแล้วส่วนแกไอ้ขยะที่ไม่มีแม้แต่ทันเทียนกลับบ้านไปส่องกระจกดูตัวเองซะดีๆดูท่าทางงงเงาขี้ไกลของแกสิแกคงพูดจนปัญญาอ่อนไปแล้วใช่ไหมสิทธิพี่ข้าว่าเขาชีรักกำเก่งแล้วล่ะ เรายังต้องไปที่ศาลาเซเวียนเทียน รีบไปกันเถอะ ไปพร้อมกันเถอะ อะไรนะ เขาจะสู้กับผู้ฝึกตนขั้นต้น2 คนคนเดียวงั้นหรือ
เขาบ้าไปแล้วหรือ ไอเด็กโง่แกไม่รู้จักความใหญ่ของฟ้าดินวิชาบำเพ็ญที่ระดับดำที่เราฝึกฝนวิชาดาทิสานเดบรรลุขั้นสูงสุดแล้วมันถูกรวมเข้ากับประโบธาทิสานที่ท่านปรมาจารย์เทียนถ่ายทอดมายังคงเป็นเสือหมอวัวของแกจะหลุดภายใน2 กระบวนท่า วิชาดาบเทซานตำนานเล่าว่าวิชาดาบเทซานและกระบวนท่าเทซานของท่านผู้จริงเทซานมีต้นกำเนิดเดียวกันการฟันดาบแต่ละครั้งราวกับคลื่นยักย้ายโหมกระหน่ำลงมาสังหารอย่างไร้ร่องรอยเห็นเลือดก็ปิดผนึกลำคอ เมื่อเขาชักดาบพลาดหลักไม่รู้สึกถึงร่องรอยของพลังปราณเลยแม้แต่น้อยสมแล้วที่เป็นในไรประโยชน์วันนี้ข้าจะให้แกรู้ว่าไอ้พวกขังรักจะต้องเจออะไรตายซะ พลังดาบที่ปลดปล่อยโดยผู้บ่มเพาะขั้นก่อตั้งหลักฐานช่วงต้นก็เพียงพอที่จะบดขยี้ผู้บ่มเพาะขั้นกลั่นกรานทั้งหมดได้แล้วโดยเฉพาะหลิงเฟิงที่ไม่มีตันเถียนเลยแม้แต่น้อยดูเหมือนว่าเขาจะต้องตายอย่างแน่นอนเป็นไปได้อย่างไรแค่มนุษย์ธรรมดาที่ไม่มีแม้แต่ตันเทียนอาศัยแค่เศษโลหะเก่าๆเช่นเดียวเขารับเพชรดาบหลองคุณที่มีพลัง5,000ไว้ได้อีกนั้นหรือเป็นไปไม่ได้เขาอยู่ในแก๊งปั่นแปรจริงๆหรือมือเสียตันเกียรติไปแล้วเขากลับแข็งแกร่งขนาดนี้เขาเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหนกันอะไรนะนี่คือสัญญาณของขั้นที่10ของวิชาดาบวุ่นวายเป็นไปได้อย่างไรหรือว่าเขาเพิ่งเข้าสำนักแต่กลับบรรลุถึกงอขั้นที่10ภายในวันเดียวกันนั้นหรือตาข้าแล้ว ดังนั้นภายใต้การเสริมพลังของวิชาดาบวุ่นวายร่างกายมนุษย์ของหลินเฟิงจึงถูกปรับเปลี่ยนใหม่พลังปราณฟ้าดินรวมตัวกันในที่สุดก็กลายเป็นคมมีดลมอันที่จริงมันเป็นแค่วิชาดาบระดับต่ำขั้นเหลืองแต่เขากลับปลดปล่อยพลังเกือบ 7,000 จินออกมาศิษย์2 คนขั้นก่อตั้งหลักฐานช่วงต้นถูกบดขยี้อย่างสมบูรณ์ไม่จริงหน้าข้าจะมีความรู้สึกกับใครบางคนได้อย่างไรที่เพิ่งพบเจอได้อย่างไรข้าต้องรักษาความสงบไว้ข้าจะต้องไม่ให้เขาเห็นเด็ดขาดสิ่งผิดปกติใดๆในตัวข้าเจ้ากำลังทำอะไรข้าแค่เตือนพวกเจ้า2 คนกางเกงของพวกเจ้าเปียกแล้วลินฟงเจ้าต่อไปพวกเจ้าจะยังกล้ารังแกน้องหญิงข้าอีกไหมอนาคตยังกล้าปรากฏตัวแบบน่ารังเกียจแบบนี้อีกหรือไม่พวกเราไม่กล้าแล้วพวกเราไม่กล้าแล้วพวกเราไม่กล้าแล้วพวกเราจะไปเดี๋ยวนี้พวกเราจะไปเดี๋ยวนี้สิทธิพี่ขอบคุณเจ้าแต่พวกเราได้ล่วงเกินสำนักเซียวเหยาไปแล้วเกรงว่าพวกเราจะก่อเรื่องใหญ่แล้วยอดเยี่ยมอาวุธเหล่านี้ทรงพลังอย่างยิ่งศาลาเซเวียนเทียนนี่คือศาลาเซเวียนเทียนค่อนข้างคึกคักทีเดียวสิทธิพี่หญิงเราพบกันอีกแล้วสวัสดีข้าชื่อจางหลิงซีข้าได้เห็นมันที่ลานคัดเลือกสิทธิ์พรสวรรค์อันไร้เทียมทานของท่านข้าแน่ใจว่าท่านจะต้องเข้าใจมหาเต่าในอนาคตอย่างแน่นอนตกลงขอบคุณสิทธิพี่หญิงหลินเฟิงมานี่ปกติสิทธิ์พี่ลิงซีจะยินชาและห่างเหินมากแต่พอเห็นเด็กคนนี้ทำไมนางถึงเริ่มทักทายเขาด้วยซ้ำเด็กคนนี้บำเพ็ญบุญมาหลายภพชาติขนาดไหนกันถึงได้เป็นที่โปรดปรานของสิทธิ์พี่ลิงซีความงามอันดับ1อะไรกันข้าไม่คิดว่านางมีอะไรพิเศษพวกเราตามจีบนางมานานขนาดนี้แต่ก็ไม่สามารถพิชิตใจนั่นได้ทำไมไอ้ขยะนี้ถึงคู่ควรไอ้ขยะนี้ถูกตัดทอนตำแหน่งบุศักดิ์สิทธิ์เพราะโกงแล้วตอนนี้ยังกล้าออกมาว่าดีในการทดสอบพลังครั้งหน้าเขาจะต้องถูกปลุกปลุกอย่างแน่นอนใช่แล้วลิงซีจะได้เห็นท่าแท้ของเขาถ้าเจ้ากล้าบอกใครเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ข้าเป็นเหยื่อชัดน้องชายเจ้าคงมาที่นี่เพื่อเลือกอาวุธและวิชาบ่มเพาะใช่ไหมพอดีวันนี้ข้าอยู่ที่นี่เพื่อดูแลการทดสอบพลังเชิญตามข้ามาทางนี้นี่คือไข่มุกวิญญาณเต่าทมินที่สามารถวัดระดับการจัดการค่าพลังของระดับตำนานเล่าว่ามันถูกหลอมขึ้นจากกระดูกรากฐานของสัตว์วิญญาณหายากศาลาเทวะลี้ลับจะจับคู่อาวุธให้เจ้าโดยอัตโนมัติที่เทียบเท่ากับพรสวรรค์ค่าพลังของเจ้าถ้าอย่างนั้นข้าจะลองก่อนอินทีไอ้ขยะจากสำนักชิงเหออย่ามาทำตัวหน้าคันที่นี่เลยข้าว่าเจ้าควรเก็บแรงไว้
แล้วกลับบ้านไปปักทาตุ เบิกตาหมาของเจ้าให้กว้าง แล้วดูให้ดี ฝ่ามืออัคคีสายฟ้า มันคือแสงสีเงินมันคือแสงสีเงินเจ้าต้องมีค่าพลังอย่างน้อย1,000 ช่างแสงสีเงินถึงจะปรากฏ3,000นี่คือระดับของการเปลี่ยนแปลงช่วงปลายข้าไม่คิดว่านาที่อยู่การเปลี่ยนแปลงช่วงปลายจะสามารถทำค่าพลังได้ถึงขนาดนี้ น้องหญิงอิงชีขอแสดงความยินดีด้วย ในเวลาเพียง1 ปี เจ้าก็บรรลุค่าความแข็งแกร่ง 3,000 จินแล้ว น่าประทับใจจริง ขอบคุณ อาวุธเทพแบบไหนจะปรากฏออกมา ๆ นั่นคือกระบี่เพื่อนกิเลน ในฐานะศิษย์ใหม่ การที่สามารถได้รับกระบี่เทพระดับกลางจากเซียนกระบี่โบราณก็ถือว่าน่าทึ่งมากแล้ว ไม่ค่อยเห็นเลยทำเกินไปหน่อยแค่นั้นเอง นั่นคือองค์ชายอัจฉริยะลิเทโซเขาใช้เวลาเพียง1 ปี หลีไทสูสิทธิ์ที่แห่งที่กาดิมซา ก็บรรลุขั้นสมบูรณ์ของขั้นจันทราแล้ว แค่3,000 ช่างมันน่าทิ้งตรงไหนกัน ไม่เคยเห็นโลกจริงๆเป็นของข้า ข้าได้นำบัตรของไทสวีแล้ว มีความสุขมาก ใบหน้าที่หยิ่งประหยองและไม่เชื่องของท่านท่วงท่าที่สง่างามของท่าน ทุกอนูของลมหายใจของท่าน พุ่งตรงเข้าสู่จิตวิญญาณของข้า สิทธิพี่ไทสวีหล่อเหลาจริง พวกผู้หญิงบ้าไปหมดแล้วหรือ นี่ไม่ใช่ลินฟังหรอกหรือคนที่ถูกตัดถอนสถานะบุตรเทพนะ ๆ นั่นเขาก็คือลินเฟิง เขาดูธรรมดามาก มนุษย์ธรรมดาที่ไม่มีแม้แต่ทันเทียน ที่เจ้าสำนักไม่กับไล่เขาออกไปก็ที่ว่าเมตตามากแล้ว จากอาณาจักรซักลิงซานเทลาลินเฟิร์มเจ้าไม่กลัวไปบางหรือถ้าข้าถูกตัดถอนสถานะบุตรเทพข้าคงไม่มีหน้าไปพบใคร ข้าสามารถเป็นพยานได้ว่า หลินเฟิงยอมแพ้ด้วยตัวเองจริงๆ พรสวรรค์ของเขาไม่ต้องสงสัยเลย ข้าไม่แน่ใจเรื่องพรสวรรค์ของเขา แต่การที่สามารถละทิ้งสถานะบุตรเทพได้ ก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าสมองของเขาคงจะถูกลาเทมาแล้ว ลินเฟิงหากเจ้ากล้ายอมรับต่อหน้าสาธารณะว่าสถานะบุตรเทพของเจ้าถูกตัดถอนข้าก็จะยังคงนับถือเจ้าในฐานะลูกผู้ชายหากเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นแค่คนโง่เง่าเช่นนั้นข้าก็หมดหนทางแล้ว สิทธิพี่ของข้ามาที่นี่เพื่อเลือกอาวุธ ไม่ใช่เพื่อทะเลาะกับพวกผู้หญิงปากร้าย นำผู้หญิงปากร้ายเจ้ากำลังด่าใคร ข้าจะสาปแช่งเจ้า ไทสวี เจ้าจะเรียกข้าว่าอะไรก็ได้ เจ้ากล้าดียังไงมาว่าข้าอ่อนแอข้าไม่ยอมแบบวันนี้ข้าจะแสดงให้พวกเจ้าทุกคนเห็นว่าข้าล้อมรวมแบรนด์คืออะไรความแข็งแกร่งของขั้นสมบูรณ์แห่งขอบเขตช่างเป็นออราที่ทรงพลังอะไรเช่นนี้สมแล้วที่เป็นผู้ที่บรรลุขอบเขตล้อมรวมแบรนด์ขั้นสมบูรณ์ นี่คือจริง ๆ หรือ สิทธิ์ใหม่ที่ฝึกฝนมาแค่ปีเดียวงั้นหรือ แข็งแกร่งมาก 8,000 8 ท่านอีกแค่นิดเดียวก็จะถึงข้าทดสอบแรงกระจกทองแดงสูงสุด9,000 จินช่างเป็นพรสวรรค์โดยกำเนิดอะไรเช่นนี้นี่คือสิ่งที่สิทธิ์ล้อมรวมแพร่กี่คนสิ่งที่เราสิทธิ์ชุ่มล้อมแพร่มากมายแม้ภายใน10 ปีก็ยังไม่อาจบรรลุได้เลย ไทสู เทโซ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ไทสู เทโซ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยดูเหมือนว่าสิ่งที่ข้าแสดงออกมาพรสวรรค์อันยอดเยี่ยมของข้าได้ทำให้พวกเจ้าตกตะลึงไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างลินเฟิร์นตอนนี้เจ้าคงประหลาดใจมากจนข้ากันใครแทบจะหลุดแล้วใช่ไหมสวรรค์นั่นคือจักรทวีปในตำนานอาวุธเทพสุดยอดตำนานเล่าว่าเจ้าชายแห่งมุจบัตใช้มันเมื่อครั้งสังหารเทพมังกรอาวุธเทพสุดยอดตำนานเล่าว่าเมื่อเขากวาดแคว้นคุมดาเขากวาดล้างผู้ฝึกปราณ999 คนได้ผู้ฝึกฝนตรานลินเฟิงเจ้าเคยเป็นบุตรเทพอย่างน้อย1 วันทำไมไม่แสดงความแข็งแกร่งของเจ้าให้ทุกคนเห็นบ้างล่ะ วันนี้เมื่อแข่งขันกับ
สิทธิ์จากสำนักเซียวเหยาพลังที่หลิงเฟิงปลดปล่อยออกมาน่าจะอยู่ที่ 7,000 จินหากต่อหน้าทุกคนเขาแพ้ให้กับหลี่เทสวีเขาจะต้องถูกมอบชายาบุตรเทพที่อ่อนแอที่สุดในประวัติศาสตร์เขาน่าจะกลายเป็นตัวตลกไปอีกหลายร้อยปีข้าได้ยินมาว่าอาจารย์ของเจ้าฝึกฝนมาครึ่งปีเกือบบรรลุขั้นแรกของวิชาดาบแห่งความโกลาหลแต่เจ้าเพิ่งจะเริ่มต้นข้าคาดว่าเจ้าคงจะยังไม่เข้าสู่ขั้นเริ่มต้นของวิชาดาบแห่งความโกลาหลด้วยซ้ำข้าจะรอดูเพื่อดูเรื่องตลกของเจ้าไอ้ขยะเดิมทีข้าตั้งใจจะเลือกอาวุธอย่างเงียบๆแต่เจ้ากลับยืนกรานที่จะบังคับข้าเอาล่ะเช่นนั้นข้าจะทำตามความปรารถนาของเจ้าและสร้างความฮือฮาครั้งใหญ่มัดนี้กำลังจะถูกปล่อยออกไปแต่ข้าก็ยังไม่รู้สึกถึงพลังปราณที่เขากำลังระดมด้วยพรสวรรค์ที่ย่ำแย่เช่นนี้ข้าเกรงว่าแม้แต่กระจกทองแดงก็จะไม่ตอบสนองสิทธิพี่ได้สู้แพนโคแจกิดแล้วเขาคือผู้ที่สามารถทำให้ความเทศดัง10 ครั้งบนเทศเราควรเชื่อเขาเป็นไปได้อย่างไรคนหนึ่งดูถูกอีกคนหนึ่งก็เยินยอเพื่อข้าคนสารเลว2 คนพวกเขาร่วมมือกันได้ดีทีเดียวเป็นไปตามข้ากระจกทองแดงไม่ตอบสนองบุตรเทพที่ไม่สามารถแม้แต่จะวัดค่าความแข็งแกร่งของตนเองได้เป็นเรื่องตลกขบขันอย่างยิ่งต่อโลกนี้จริงแย่แล้วตอนนี้สิทธิ์พี่ครั้งนี้จะต้องกลายเป็นตัวตลกไปอีก100 ปีจริงๆเป็นแสงสีทองด้วยสงสัยว่าจะมีค่าปรับเท่าไหร่ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกแม้ว่าจะเป็นแสงสีทองข้าก็ยังคงมั่นใจในชัยชนะท้ายที่สุดแล้วความแข็งแกร่งของข้าได้บรรลุการสมบูรณ์ของข้าหลอนรุ่นพราแล้ว 10,000อะไรนะ10,000สวรรค์สถิติของไข่มุกปิญญาณเต่าทมินถูกทำลายแล้วนี่มันพรสวรรค์แบบไหนกันน่าทึ่งเกินไปแล้ว จากการวัดค่าปานในปัจจุบันหลินเฟิงในเวลาเพียงวันเดียวก็บรรลุถึงขั้นสมบูรณ์ของการกันปลาแล้วนี่คือพรสวรรค์ของบุตรเทพอยังแน่นอนแค่10,000 เดียวหากเป็นข้าในชาติที่แล้วแค่ไข่มุกวิญญาณเต่าดำข้าก็สามารถทำลายมันได้ในพริบตาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ข้าจะฟื้นฟูความแข็งแกร่งกลับมาได้ให้ตายสิข้าฝึกฝนยังก็ยังคันแข็งมา1 ปีแอบกินยาเทพแห่งการประสูติของอาจารย์ไปหลาย10 เม็ดกว่าจะบรรลุขั้นสมบูรณ์ของข้าหลอนร่วมแปรได้ข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าเพียงแค่นี้ลินเฟิงผู้ที่ฝึกฝนมาที่วันเดียวจะบดขยี้ข้าได้อย่างสิ้นเชิงอาวุธเทพกำลังเริ่มจะจำหน่ายของมันแล้วมันเป็นอาวุธเทพแบบไหนทันนั่นคืออาวุธเทพนั้นหรือ The film was translated นี่มันเป็นแค่ดาบเก่าๆที่ขึ้นสนิมไม่ใช่หรือไงดาบเล่มหนึ่งที่ถูกตีขึ้นมามันไม่นับว่าเป็นของคุณภาพต่ำด้วยซ้ำเจ้าขยะทำไมเจ้าไม่เอาดาบไร้ประโยชน์เล่มนี้แล้วรีบไปที่บริเวณห้องครัวบนภูเขาชิพิญญาณแล้วซับเนื้อสารแม้ว่าดาบหักเล่มนี้จะดูเหมือนเศษเหล็กแต่ข้าก็สัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณบางอย่างที่อยู่ในนั้นมันจะต้องเป็นอาวุธเทพโบราณที่ถูกทอดทิ้งมันคือกระบี่สังหารมังกรพิฆาตสวรรค์ครับตำนานเล่าว่ามาจากพันดิตผู้เป็นยุราลินเจนเจ้าปรมาจารย์อาวุโสใช้ดาบเล่มนี้แหละเพื่อสกัดกันโลมาบัตรกาที่ต้องการกลืนกิน3 เพื่อเพลสำเร็จลินเฟินผู้นี้แม้เขาจะได้รับอาวุธเทพสูงสุดนี้มากระบี่สังหารมังกรพิฆาตสวรรค์แต่กระบี่เล่มนี้ได้หายไปแล้วหรือว่าสงครามโบราณและยังถูกปรับปรุงด้วยฝุ่นทับเปื้อนเลือดของปีศาจหนัวในตอนนี้มันก็เป็นเพียงเศษเหล็กชิ้นหนึ่งโชคของลินเฟินผู้นี้แยกกันไปแล้วไม่ใช่หรือเขาดันได้กระบี่สังหารมังกรที่ถูกปกคลุมด้วยฝุ่นมานานผู้อาวุโสชางนี่การจะทำให้กระบี่สังหารมังกรกลับมาเป็นประกายอีกครั้งจะต้องเข้าใจเจตจำนงกระบี่ของมหาจักรพรรดิอินทรันต้องหมุนเวียนพลังในตันเทียนและใช้ปราณเพื่อหลอมอาวุธเทพนี้สิ่งนี้สำหรับลินฟงที่ตันเทียนเสียหายดูสิ้นเชิงเป็นไปไม่ได้เลยก็ไม่ได้คิดผ่านดาบเล่มนี้ไม่น่าจะธรรมดาตราบใดที่ข้าสามารถหลอมรวมมันได้มันจะช่วยให้ข้าเลื่อนระดับได้อย่างแน่นอนดาบนี้จะรับมือศัตรูแข็งแกร่งได้ในเวลานั้นเพื่อชดเชยความบกพร่องของตันเทียนที่ไม่เพียงพอของข้าอะไรนะเป็นไปได้ไหมว่าเขากำลังจะร้องอาวุธต่อหน้าสาธารณะอะไรนะฉากนี้มันคุ้นเคยเหลือเกินเป็นไปได้ไหม
เขากำลังจะบรรลุธรรมนาที่นั่นอีกครั้ง เราเคยเห็นมาก่อนแล้วลินเฟิงเข้าใจวิชากระบี่โกลาหลในทันทีแต่นี่คือเจตจำนงกระบี่ของมหาจักรพรรดิบรอนมองไปทั่วทั้งแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครสามารถเข้าใจความหมายลึกซึ้งของมันได้สำหรับเขาที่อยู่แค่คลองปราณเป็นไปไม่ได้ลินเฟิงผู้นี้กำลังลองกระบี่สังหารมังกรอยู่หรือแม้พรสวรรค์ของเด็กผู้นี้จะพิเศษแต่เขาจะยิงโซถึงขั้นล้อไม่ทันทีกระบี่สังหารมังกรของมหาจักรพรรดิบรอนเชี่ยวหรือแม้แต่คนแข็งแกร่งอย่างข้าจากนี้ก็ยังต้องอาศัยพลังวิญญาณแห่งฟ้าดินเพื่อลงมันแม้กระนั้นข้าก็ยังใช้เวลาหลายสิบปีเพื่อลองเครื่องมือเวทมนต์ระดับสูงเสียแรงที่ข้าเคยคิดว่าเขาเก่งกาจนักหนาไม่คิดเลยว่าตอนนี้เขาจะยอมสละตำแหน่งประเทศและที่จริงแล้วในขณะที่ยังอยู่ในขั้นฝึกปราณเขากลับเริ่มที่จะล้อมอาวุธเทพโบราณอย่างโอ้อวดนี่มันแค่การโอ้อวดชัดๆโมเขาสิ้นดีเพื่อสลายข้าของชักดาบในที่สุดการหลอมรวมก็เสร็จสมบูรณ์ The film was translated and narrated by M Media. แค่แสดงละครข้าไม่เห็นพลังวิญญาณใดๆไลเบียนอยู่บนดักและมิเลยมันก็แค่ของไรข้าไม่เชื่อหรือไงอย่าคิดว่าแค่ทำท่าทางสองสามครั้งเจ้าก็หลงมันสำเร็จแล้วเจ้ากำลังพยายามหลอกใครกันแน่ใช่แล้วข้าว่าเขานั้นเลยกำลังเผากระดาษมิงกระดาษโทรให้ผู้รู้รับอยู่พยายามเนาะผีแม้แต่คนที่แข็งแกร่งอย่างขันสารักทานก็ยังต้องใช้ปราณในการหลอมอาวุธเจ้าคนไร้ประโยชน์ที่ไม่มีทันเทียนจะหลอมมันสำเร็จได้อย่างไรกันมันเป็นไปไม่ได้เลยใช่แล้วดาบเล่มนี้มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเป็นอาวุธเทพชั้นยอดลินเฟิงกล่าวล้อมันสำเร็จจริงๆถูกต้องและยังลองมันให้เป็นระดับสูงสุดอีกด้วยสมกับเป็นศักยภาพของอรสวรรค์จริงๆโอ้พระเจ้าแต่เจ้าผู้นี้มองผิดไปหรือลินเฟิงผู้นี้จะได้ยำในได้เช่นนี้ล้อมสิ่งประดิษฐ์เทพระดับสูงสุดได้หรือสมแล้วที่เป็นสิทธิข้าทรงที่โปรดปรานข้าเคยบอกแล้วว่าลินเฟิงมีพรสวรรค์สถานโลกการล้อมดาบสังหารมังกรของมหาจักรพรรดิบรอนยิ่งไม่ใช่ปัญหาเลยถ้าค่อนข้างแม่นยำในการตัดสินคุณใช่ไหมล่ะข้าดูถูกไรยันไอสิ้นดีดังนั้นเมื่อครู่ในระหว่างกระบวนการหลอมรวมจิตสำนึกของข้าและดาบสังหารมังกรได้สั่นพ้องซึ่งกันและกันดาบสังหารมังกรได้แปลงร่างเป็นวิญญาณดาบและหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของข้าก่อตัวเป็นรูปร่างเบื้องต้นของวิญญาณยุทธดาบมันยังทำให้ร่างกายของข้าถูกหล่อหลอมขึ้นใหม่เป็นครั้งที่สองคิดไม่ถึงว่าเขาจะสามารถพึ่งพาเพียงเจตจำนงและลองอาวุธเทพได้แม้แต่ผู้ทรงพลังที่อยู่เหนือขอบเขตมหายานก็ยังต้องใช้เวลา10 ปีหรือแม้กระทั่ง100 ปีไม่คาดคิดว่าอรสวรรค์จะทำลายกฎนี้ได้จริงๆในพริบตาเดียวเขาก็ทำให้อาวุธเทพโบราณที่ถูกปักจุ่มด้วยฝุ่นมานับพันปีเปล่งแสงออกมาพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆสำนักลิงซานของเรามีความหวังที่จะรุ่งเรืองแล้วโอสวรรค์นี่คือพรสวรรค์ของเขาหรือพรเข้าใจที่ไม่ธรรมดาเช่นนี้มันน่าสะพรึงกลัวเกินไปแล้วการหลอมอาวุธด้วยเจตจำนงนั้นยากยิ่งนักแม้แต่ผู้ฝึกตนขั้นแคนทองคำที่มีพรสวรรค์สุดยอดก็ยังทำไม่ได้เด็ดขาดเขาเป็นสัตว์ประหลาดประเภทไหนกันอาวุธวิญญาณยุทธแบบนี้ในโลกต้าหลวงของข้ายังไม่ถือว่าเป็นระดับกลางด้วยซ้ำดูเหมือนว่าข้ายังคงต้องหาประสบการณ์เพิ่มค้นหากระบี่เทพที่แข็งแกร่งกว่านี้และบำเพ็ญกายกระบี่ตันเถียนมิฉะนั้นการซ่อมแซมตันเถียนของข้าก็จะเป็นเรื่องที่ห่างไกลอะไรนะแม้ว่าเขาจะสร้างอาวุธเทพชั้นยอดได้แต่เขากลับดูเหมือนจะยังไม่ค่อยพอใจนะมาตรฐานที่เขามีต่อตัวเองสูงเกินไปหลินเฟิงรีบเติบโตขึ้นเถิดและกลายเป็นมหาจักรพรรดิดินแดนศักดิ์สิทธิ์หลิงซานกำลังรอจะมาช่วยให้รุ่งเรืองหลินเฟิงผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดหลินเฟิงสิทธิ์น้องหลินเฟิงสุดยอดไปเลยขอโทษนะสิทธิ์พี่ไทสู่ท่านมันล้าสมัยไปแล้วคนที่พวกเราทุกคนชอบตอนนี้คือสิทธิ์พี่หลินเฟิงไม่แปลกใจเลยที่สิทธิ์น้องหญิงหลงไหลในตัวเขาแม้แต่ข้าเขายังประทับใจในตัวเขาเล็กน้อยเส้นยิงเสด็จแล้วลิทาน
Leitan Leitan หวังเมืองลู่เทพธิดาแห่งวิกาหญิงซาน สิทธิพี่นี่คือสิทธิเอกของท่านปรมาจารย์เทียซานหวังเมืองลู่หนึ่งในเซียนหญิงแห่งอาณาจักรกษัตริย์หลิงซานนางมีนิสัยเย่อหยิ่งและชอบบงการและคอยรังแกพวกเราจากสำนักชิงเหออยู่เสมอนางน่ารังเกียจเป็นที่สุด คราวนี้มีเรื่องสนุกให้ดูแล้วน้องชายของนางลีซิวหวนทุกลินฟังดูหมิ่นด้วยความเย่อหยิ่งของหวังเมืองลู่นายจะต้องทำให้ลินเฟิงพิการอย่างแน่นอนหวังเมืองลู่ได้เข้าสู่การสร้างหลักฐานช่วงปลายแล้ว The film ใน was ขณะที่ลินเฟิงยังคงอยู่ใน translated ขั้นฝึกปรานเท่านั้น and narrated by M. ช่องว่างพลัง Media. ระหว่างสองฝ่ายใหญ่ขึ้นลินเฟิงคงจะโชคร้ายแล้ว เจ้าคือหลินเฟิงนั้นหรือ ใช่แล้ว น้องชายของข้าลีซือเหวินผู้ฝึกตนสร้างรากฐานต้นพรสวรรค์สูง เขาจะแพ้ให้กับคนอย่างเจ้าได้อย่างไรไอเศษสวะขั้นกันปราณอย่างเจ้าเนี่ยนะเซียนหญิงผู้นี้ใจดีมาโดยตลอด แค่คานมาต่อหน้าสาธารณะแล้วเลียรองเท้าของข้าให้สะอาด ต่อไปหากเจ้าเจอคนของสำนักเซียวเหยาเหลาก็จงก้มกราบและโค้งคำนับ แล้วข้าจะพิจารณาปล่อยเจ้าไป ว่าอย่างไรหวังเมิงลู่เจ้าทำเกินไปแล้ว แม้ว่าเจ้าจะเป็นนักบุญหญิงแต่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็มีกฎสำนักเช่นกันศาลาเสวียนเทียนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ที่เจ้าจะมาสร้างปัญหาหลิงซีเจ้ากล้าที่จะปกป้องไอเศษสวะที่ไม่มีแม้แต่ตันเถียนนั้นหรือสมองของเจ้าถูกลาเตมาหรือไงหลินเฟิงมีพรสวรรค์ของบุตรเทพอเขาเป็นศิษย์ของสำนักหลิงซานของข้าอัจฉริยะที่หาได้ยากในรอบ100 ปีอุปนิสัยของเขาสูงส่งและแม้ว่าเจ้าจะเป็นนักบุญหญิงแต่ไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์หรือคุณธรรมเมื่อเทียบกับหลินเฟิงแล้วเจ้ายังห่างไกลนักข้าเป็นคนของสำนักหลิงซานเซียนหญิงที่มีพรสวรรค์สูงมากข้ากำลังพูดกับเจ้าแล้วเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนพิเศษนั้นหรือ เจ้ามีปัญหาอะไรก็เล็งมาที่ข้าได้เลย เจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่ เจ้ากล้าพูดกับข้าแบบนี้งั้นหรือ หากไม่มีตำแหน่งบุตรเทพอ เจ้าก็เป็นแค่คนพิการเซียนหญิงผู้นี้เพียงแค่สะบัดแขนเสื้อก็สามารถบดขยี้เจ้าให้เป็นผงธุลีได้ เป็นหญิงไร้กาจจริงๆ หวังเมืองลู่อยู่ในขั้นปลายของการสร้างหลักฐานความแตกต่างของพลังนั้นมากเกินไปสิทธิพี่เพื่อผู้หญิงคนหนึ่งยืนกรานที่จะหาเรื่องใส่ตัว เซียนหญิงเมื่อคู่ต่อที่ข้าพลังกับเขาบนถนนข้าพลังของเขายังน้อยจะแผ่นจิน เจ้ากลัวแล้วหรือกับพลังแค่นี้สำนักเซียวเหยาจะผลิตไอ้ขี้ขา2 คนอย่างพวกเจ้าออกมาได้อย่างไรแค่ไอ้มดปวกตัวหนึ่งกล้ามาดูหมินเซียนหญิงผู้นี้งั้นหรือหลิงซีข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าข้าจะจัดการกับไอ้คนพิการนี่อย่างไร แล้วเหยียบย่ำมันลงกับพื้น ในเมื่อเจ้ายังคงรบกวนฉันจนถึงที่สุด เช่นนั้นข้าก็จะยอมรับคำท้าของเจ้า ไอ้คนพิการขั้นกันปราณข้าสามารถเหยียบเจ้าให้ตายได้ด้วยเท้าเดียวรับรองว่าเจ้าจะไม่มีวันลุกขึ้นมาได้อีก เจ้าล้อเล่นหรือเปล่าลินเฟิงผู้นี้ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือไงนี่เป็นการท้าทายที่ฆ่าตัวตายอย่างสิ้นเชิงหวังเมืองลู่ผู้นี้เป็นอัจฉริยะที่หาได้ยากยิ่งอัจฉริยะระดับสุดยอดที่หายากในรอบ100 ปีหลังจากบำเพ็ญเทียนในที่ลับทิ้ง1 ปีก็บรรลุถึงขั้นสร้างหลักฐานช่วงปลายและพลังของนางก็ค่อนข้างน่าเกรงขามวิธีนี้ค่อนข้างโหดร้าย ถ้าเป็นโชคก็ไม่ใช่ภัยพิบัติถ้าเป็นภัยพิบัติก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ยิ่งกว่านั้นข้าได้หลอมกระบี่สังหารมังกรแล้วมันน่าจะต้านทานได้ใช่ไหม หน้าขันสิ้นดีวันนี้ข้าอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าพลังของบุตรเทพนั้นเป็นอย่างไรตายซะอะไรนะ เป็นไปได้อย่างไรเขาป้องกันไว้ได้จริงๆการโจมตีอันทรงพลังของหวังเมืองลู่ พลังของกระบี่รัศมี7 ดาวของหวังเมืองลู่เพียงพอที่จะผ่าพระราชวังออกเป็น2 ส่วนได้แต่ลินเฟิงเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดคิดไม่ถึงว่าเขาเพียงแค่ใช้กระบี่หักไร้นามเพื่อสกัดกั้นการโจมตีอันทรงพลังเช่นนี้ อักขระโบราณดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ของมหาจักรพรรดิผู้เป็นนิรันดร์เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่เขาถืออยู่คือดาบสังหารมังกรพิฆาตสวรรค์ กระบี่สังหารมังกรพิฆาตสวรรค์ กระบี่สังหารมังกรพิฆาตสวรรค์มันคืออาวุธเทพโบราณที่สาบสูญไปแล้วตำนานเล่าว่ามหาจักรพรรดินิรันดร์หลินเจิ้นเจ้าใช้กระบี่เล่มนี้สังหารหลวงมรบันธการและพิชิตทวีปซากปราหักพังเทพทั้งหมดในคราวเดียวแล้วไงดาบพิฆาตมังกรถูกฝุ่นคุมมานาน1,000 ปีพลังปราณในดาบเล่มนี้ก็หมดสิ้นไปแล้วเช่นกันเจ้าเป็นแค่ไอ้มดปวกขั้นกันปราณตัวหนึ่งสิ่งที่เจ้าถืออยู่ก็เป็นแค่เศษเหล็กข้าคิดว่าการจัดการกับไอ้มดปวกอย่างเจ้าคงใช้แค่ไม่กี่กระบวนท่าก็สามารถทำให้เจ้าคุกเข่าได้แล้วดูเหมือนว่าข้าจะประมาทเจ้าไปงั้นให้ข้าแสดงให้เจ้าเห็นพลังที่แท้จริงของข้านางยังคงซ่อนพลังอยู่หรือเปล่า มันคือกำไลซ่อนวิญญาณ กำไลซ่อนวิญญาณ ถูกต้องแล้วดังนั้นหวังเมืองลู่ได้ใช้กำไลซ่อนวิญญาณเพื่อกดระดับการบ่มเพาะของนางไว้เมื่อพิจารณาจากพลังอันมหาศาลเช่นนี้ของการผันผวนของพลังวิญญาณความแข็งแกร่งของนางจะต้องบรรลุถึงขั้นสร้างรากฐานสูงสุดแล้ว ถ้าอย่างนั้นมันไม่เป็นอันตรายมากหรือ
หลินเฟิงข้าแนะนำให้เจ้ายอมแพ้แต่โดยดีเดี๋ยวนี้เพราะเมื่อถอดปลอกแขนอำพรางวิญญาณนี้ออกพลังปราณอันมหาศาลที่ปะทุออกมาเป็นสิ่งที่แม่แต่ข้าก็ควบคุมไม่ได้ข้าแนะนำให้เจ้าเตรียมตัวตายได้เลยเข้ามาเลยในเมื่อเป็นเช่นนั้นงั้นข้าก็จะส่งเจ้าไปสู่ปรโลกเองมาจบเรื่องนี้กันเถอะเส้นดินได้ปลดปล่อยพลังในการสร้างหลักฐานสูงสุดแล้วทว่านางก็ยังไม่สามารถทำให้ความคงของลินเฟิงสังเคราะห์ได้เลยนี่มันท้าทายสวรรค์เกิดไปแล้วลินเฟิงน่าจะเป็นผู้ฝึกตนขั้นฝึกปราณที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์เมื่อมองดูพลังปราณของสิทธิพี่ที่เพิ่งประตูออกมาพลังของเขาจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างมากอีกครั้งดังนั้นหลินเฟิงเมื่อครู่ขณะที่กำลังหลอมอาวุธเทพด้วยจิตวิญญาณของกระบี่สังหารมังกรได้เกิดการสั่นพ้องเมื่อจิตวิญญาณกระบี่จดจำนายได้มันจะหลั่งพลังวิญญาณภายในกระบี่เข้าสู่ร่างกายของเขาไม่เพียงแต่มันจะหล่อหลอมร่างกายของเขาใหม่แต่มันยังเสริมสร้างรากฐานของเขาด้วยคาดว่าพลังวิญญาณปัจจุบันของลินเฟิงได้บรรลุถึงอย่างน้อยสวรรค์ชั้น 7แล้วข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าแค่ไอ้คนไร้ค่าอย่างเจ้าจะคู่ควรกับการเป็นคู่ต่อสู้ของข้าเมื่อครูเจ็ดจำนงกระบี่ของข้าไม่ได้มุ่งหมายจะสังหารแต่เป็นการกักขังเฉียนคุณกลายเป็นปราณกระบี่ร้ายลอยวนหลากลูกดาว6แฉกที่อุดรปรากฏขึ้นที่แท้หวังเมิ่งลู่ใช้กลยุทธ์ตีตะวันออกล็อกตะวันตกในการต่อสู้เมื่อครู่นางดูเหมือนจะใช้การโจมตีเต็มกำลังแต่ในความเป็นจริงนางได้แอบตั้งค่ายกระบี่ดาว6แฉกที่ควบคุมห้วงมิตินี้ไว้ค่ายกระบี่ดาว6แฉกมันมาจากทวีปรุ่งโรจน์จากเซียนกระบี่หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดชาลอดการถ่ายทอดลับเป็นวิชากระบี่ระดับสูงขั้นเหลืองตำนานเล่าว่าผู้บ่มเพาะที่ต่ำกว่าขั้นแก่นทองคำที่ติดอยู่ในค่ายกระบี่นี้ไม่มีใครเคยรอดชีวิตค่ายกลกระบี่ดาว6แฉกหลอมรวมกับเศษจำนงกระบี่อันไม่ธรรมดาของข้าแล้วเมื่อถูกกักขังเจ้าจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้กลายเป็นลูกแกะที่รอการเชือดค่ายกลนี้ทรงพลังมากหากข้ายังคงติดอยู่ในนี้ข้าจะต้องกลายเป็นแกะรอเชือดอย่างแน่นอนข้าสงสัยว่าจะใช้ความทรงจำจากชาติที่แล้วได้หรือไม่เพื่อทำลายค่ายกลนี้ได้หรือไม่ค่ายกลประเภทนี้ความลึกล้ำของมันคือการประสานพลังวิญญาณเข้าสู่ค่ายกลเว้นแต่ผู้บำเพ็ญจะอยู่เหนือขั้นมหายานมิฉะนั้นจิตแห่งเต๋าของพวกเขาก็สั่นคลอนได้ง่ายมากหากเจตจำนงของนางสั่นคลอนค่ายกลกระบี่ก็จะแตกสลายโดยไม่ต้องโจมตีดูสถานการณ์ตอนนี้สิสิทธิพี่ยังคงสงบและเยือกเย็นได้อย่างไรและหลับตาลงไม่ใช่แบบนั้นแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจเหตุผลเบื้องหลังแต่ครั้งที่แล้วตอนที่เขาเอาชนะหลี่ซือเหวินหลินเฟิงก็เป็นแบบนี้เช่นกันข้าหวังว่าเขาจะคิดหาวิธีทำลายค่ายคุณได้วันนี้แตกต่างจากเมื่อก่อนความแข็งแกร่งของนักบุญจินได้ก้าวข้ามหลี่ซือเหวินไปนานแล้วหลินเฟิงก็คงไม่สามารถสร้างความผันผวนอะไรได้เช่นกันทำได้เพียงดิ้นรนอยู่ในความสิ้นหวังเท่านั้นตายซะเสี่ยวลูกเจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะเสี่ยวลูกเจ้าจำข้าไม่ได้หรือคืนนั้นความใกล้ชิดและอบอุ่นของเราเจ้ากำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรข้าไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อนเลยเสี่ยวลูกเจ้าจำข้าไม่ได้จริงๆหรือคืนนั้นเราใช้ผ้าก๊อซสีขาวเป็นฉากกั้นพื้นดินเป็นเตียงของเราใกล้ชิดกันตลอดทั้งคืนโอพระเจ้านักบุญหญิงผู้นี้ฉันซ้ำซ้อนสิจริงไม่กล้าคิดเลยไม่จริงอย่าพูดเหลวไหลข้าชนะแล้วไรยังอายเจ้ากล้ารบกวนจิตใจแห่งเต่าของข้าได้อย่างไรกระบี่ผาภูผาดังนั้นการเปิดใช้งานค่ายดารา6จุดสวรรค์ต้องใช้สมาธิอย่างเต็มที่เมื่อจิตใจถูกรบกวนพลังปราณของค่ายกระบี่จะอ่อนแอลงดังนั้นคำพูดไร้สาระของสิทธิพี่เมื่อครู่นี้แท้จริงแล้วมีเจตนาที่จะสั่นคลอนจิตใจเต่าของหวังเมิ่งลู่สิทธิพี่ช่างมีไหวพริบและฉลาดหลักแหลมจริงๆข้าคิดว่าหวังเมิ่งลู่คงจะหมดหนทางแล้วเรื่องราวถูกแต่งขึ้นมาได้สมจริงมากคุณหนูอกอายตนะของท่านหมู่หมองจิตเต่าไม่มั่นคงเส้นทางสู่การบรรลุเต่าและเป็นเซียนน่าจะยาวนานและยากลำบากหลินเฟิงข้าหวังเมิ่งลู่ฝีมือได้กว่าข้ายอมรับความพ่ายแพ้แต่โดยดีคุณหนูไม่ต้องมากพิธีเราต่างก็เป็นศิษย์สำนักหลิงซานยายต้องรุนแรงต่อกันข้าหวังว่าในอนาคตเราจะสามารถส่งเสริมซึ่งกันและกันและบรรลุเต่าอันยิ่งใหญ่ได้ในไม่ช้าศิษย์น้องศิษย์พี่หลิงซีไปกันเถอะโปรดรอข้าหวังเมิ่งลู่จะติดตามท่านและติดตามท่านจนกว่าท่านจะบรรลุเต่าอันยิ่งใหญ่ท่านคิดว่าอย่างไรข้าไม่ได้ยินผิดไปใช่ไหมนางคือนักบุญหญิงแห่งสำนักหลิงซานองค์หญิงศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงพยองที่สุดแห่งสำนักหลิงซานที่เหล่าศิษย์จาก4สำนักใหญ่ต่างแย่งชิงกันเพื่อเอาชนะใจกำลังจะเป็นผู้ติดตามของหลินเฟิงอย่างนั้นหรือ
ไม่ได้ คุณสมบัติของข้ายังตื้นเขิน เจ้ายังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะติดตามข้า ข้าเคยสาบานไว้ว่า ผู้ใดเอาชนะข้าได้ในการประลอง ข้าขอสาบานว่าจะจงรักภักดีและติดตามผู้นั้นตลอดไป แต่ข้ามีเงื่อนไขหนึ่งข้อ พูดได้ตามสบาย ในอนาคตเมื่อการบ่มเพาะของข้าไปถึงระดับหนึ่ง ข้าต้องการประลองกับเจ้าอีกครั้ง หากข้าชนะ เจ้าจะต้องกลายเป็นผู้ติดตามของหวังเมืองลูก นั่นก็น่าสนใจอยู่บ้าง ข้าเห็นด้วย ความยินดี2 เท่า นิกายเซียวหยาง ท่านอาจารย์เขาเป็นข่าวดีแน่ๆคาดว่าลินเฟิงคงถูกนักวันยิงฉีดเป็นเหมือนฉันแล้วใช่หรือไม่ ไม่มีลินเฟิงไม่เพียงแต่รับนักผู้หญิงมาเป็นผู้ติดตามเท่านั้น แต่เขายังได้รับอาวุธเทพโบราณอีกด้วย นั่นคือกระบี่พิฆาตมังกรดาบสวรรค์อะไรนะกระบี่พิฆาตมังกรดาบสวรรค์งั้นหรือนั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักลิงซานของข้าหากเรายึดกระบี่เล่มนี้มาได้เราจะคู่ชื่อเสียงสำนักเซียวเหยาปับมาแน่นอนถึงเวลาที่จะให้เจ้าเด็กนั้นได้ประจักษ์ถึงพลังของขอบเขตมหายานและพลังอันน่าสะพรึงกลัวของมัน The film wasสิทธิพี่ ท่านอาจารย์กำชับข้าเป็นพิเศษก่อนเข้าบำเพ็ญเพียรให้ใช้เลือดแก่นแท้ของกิเลน มาต้มเป็นยาอาบ เพื่อชำระล้างเส้นลมปราณของท่าน ด้วยวิธีนี้พลังปราณในร่างกายของท่านจะกลายเป็น บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ท่านอาบให้สบายก่อน ข้าจะไปเตรียมน้ำแกงยาให้ท่าน อ่างอาบยาก่อนการทะลวงขีดจำกัดครั้งสุดท้าย น่าจะเป็นทั้งหมด บางสิ่งบางอย่างเมื่อ1,000 กว่าปีที่แล้ว รู้สึกดีจริง ลินเฟิง คืนนี้ ข้าจะปรนนิบัติเจ้า ให้เจ้าได้สัมผัส ความสุขของการบ่มพระคู่ ๆทะลวง เจ้าไม่ใช่หวังเบิ่งลู่เลย เจ้าเป็นใครกันแน่ ข้าได้ฝึกฝนวิชาความงามจนเชี่ยวชาญแล้ว ถึงขั้นที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ แม้แต่ผู้บ่มเพาะขั้นจิตวิญญาณแรกกำเนิด แม้แต่นักบำเพ็ญเทียนในข้างกำเนิดเป็นยานก็ยังถูกขายอยู่และอยู่ในกำมือของข้าเจ้าเด็กน้อยในคันซารักฐานเจ้ามองทะลุการปลอมตัวของข้าได้อย่างไร ไม่ว่าวิชาความงามของเจ้าจะยอดเยี่ยมเพียงใด มีสิ่งหนึ่ง ที่เจ้าไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้ เดิมที่ข้าตั้งใจจะแอบเอากระบี่พิฆาตมังกรไป และไว้ชีวิตเจ้า ใครจะคิดว่าเจ้ากับฝึกฝนกายกระบินตาเช่นนั้นข้าก็คงต้องทำลายทันเทียนของเจ้า และเอากระบี่พิฆาตมังกรไป เจ้าช่างสร้างกรรมด้วยตนเองสมควรแล้วที่จะไม่มีวันรอด ข้าเป็นนักบำเพ็ญเทียนในขั้นมหายานการข้าเจ้านักบำเพ็ญเทียนขั้นซารักฐานช่วงต้นมันแน่ได้เรากะบทขยิมดะข้าแนะนำให้เจ้าทำลายทันเทียนของเจ้าเองและส่งมอบกระบี่พิฆาตมังกรมามิฉะนั้นเมื่อฝ่ามือฮวาคุณของข้าถูกปลดปล่อยในพริบตาเดียวมันจะเปลี่ยนเจ้าให้กลายเป็นธุลี ท่านปรมาจารย์เถี่ยซาน เป็นท่านได้อย่างไร ข้าดูถูก ท่านผู้บำเพ็ญเพียรขั้นมหายานผู้ทรงเกียรติและเจ้าสำนัก ท่านคิดว่าการกระทำที่รังแกผู้อ่อนแอเช่นนี้ ไม่น่าละอายหรือ บังอาจวันนี้เท่าผู้นี้จะสอนเจ้า ให้รู้จักเคารพผู้อาวุโสแม้ว่าฝ่ามือฮวาคุณของข้าจะปลดปล่อยพลังออกมาไม่ถึง1 ใน 10 ส่วนถึงกระนั้นแม้แต่นักบำเพ็ญเทียนในขั้นแกนทองคำก็ยังต้องกลายเป็นธุลีลินฟงเจ้าเป็นอัจฉริยะจริงๆช่างน่าเสียดายที่เจ้าไปเป็นศิษย์ของชิงเหอผู้ไร้ประโยชน์ผู้นั้นและโทษทางข้าหากเจ้าเข้าร่วมสำนักเทียนซานของข้าสามารถช่วยเจ้าใช้กระบวนท่าเทียนซานเพื่อยืนยันเต้าอันยิ่งใหญ่อีกครั้งได้อย่างแน่นอน ผู้บำเพ็ญเทียนซาน หากท่านยังคงยืนกรานที่จะเอาตันเทียนของข้าไป ข้าขอแนะนำให้ท่านถอยกลับไป ทำตัวรู้ทั้งที่ดูยังไงก็ไม่เข้ากันเลยการที่เท่าผู้นี้จะเอาตันเทียนของเจ้ามันแน่ได้ราวกับล้วงของในกระเป๋าวิชาเทียนซานของข้าได้ทำลายตันเทียนของเจ้าไปแล้วภายใน3 วันเจ้าจะไม่สามารถใช้มันได้เป็นครั้งที่2
ตอนนี้เจ้าก็เป็นแค่ลูกแกะที่เราแคนเชือด ข้าควรทำอย่างไรดี ในเมื่อท่านอาจารย์กำลังบำเพ็ญเพียรครั้งนี้ข้าคงจะถึงคราวซวยแล้ว แม้ว่าท่านต้องการจะหลอมกระบี่สังหารมังกรพิฆาตสวรรค์มันก็จะไม่ช่วยให้ท่านทะลวงสู่ขั้นมหายานได้ นี่มันแปลกเจ้าเด็กนี้รู้ได้อย่างไรว่าข้าต้องการลองอาวุธเทพเพื่อยกระดับการบำเพ็ญเทียนของข้า ผู้บำเพ็ญเทียนซานปัญหาของท่านอยู่ที่ความกระหายความสำเร็จอย่างรวดเร็วการกลืนกินยาสมุนไพรวินต้องห้ามจำนวนมากเพื่อเพิ่มพลังบำเพ็ญของท่านแม้ว่ามันจะสามารถยกระดับพลังบำเพ็ญของท่านได้ชั่วคราวมันจะทำให้เกิดความเสียหายต่อรากวิญญาณของเจ้า หรือไหล สิทธิพี่เสียสติไปแล้วหรือถึงกับต้องพึ่งพาวิธีโง่ๆเช่นนี้ เพื่อถ่วงเวลา วันนี้จะเป็นวันที่เจ้าตาย เพียงแค่ต้องเคลียร์จุดเดียวเจ้าก็สามารถทะลวงผ่านไปถึงมหายานได้ทะลวงผ่านด่านเคราะห์ ยังกล้าเลยลุกใหม่กับเท่าผู้นี้อีกหรือมดตัวเล็กๆในคันซารักทอนแต่ยังกล้าโอ้อวดว่าจะชี้แนะการบำเพ็ญเพียรของเท่าผู้นี้ข้าเห็นเจ้าเป็นกบในกะลาที่แอบอ้างเป็นเซียนแพทย์หากวันนี้ข้าไม่บดขยี้เจ้าให้เป็นทุลีข้าก็จะไม่ใช่ปรมาจารย์สิ้นซ่อน ให้ข้าถามเจ้าอีกคำถามหนึ่ง The film was เจ้ามักจะรู้สึก translated and เส้นลมปราณไม่มั่น narrated คง by M Media. รากวิญญาณอ่อนแอและมักจะมีอาการที่ไม่สามารถรักษาความมั่นคงไว้ได้หรือไม่ หรือไหลรับวิญญาณเท่านี้มันคงแข็งดังเลยกล้าแม้จะซ้ำซ้อนมานานหลายสิบปีข้าก็ยังคงยืนหยัดได้อย่างมั่นคง การดื้อรั้นนั้นไร้ประโยชน์พลังงานขุ่นของเจ้าได้กัดกร่อนตันเถียนของเจ้าไปแล้ว อีกไม่นาน เจ้าจะธาตุไฟเข้าแทรกข้าไม่เชื่อ ไปตรวจสอบด้วยตัวเองสิ นี่มันจะเป็นไปได้อย่างไร นั่นเป็นเพราะเจ้าบริโภคยาจิตวิญญาณต้องห้ามมากเกินไปอย่างโลภมากทำให้พลังงานขุ่นกัดกร่อนตันเถียนของเจ้า และเจ้ายังหมกมุ่นในการฝึกคู่เกินควรไร้ยังคิดทำให้รากวิญญาณของเจ้าเสียหาย หากเจ้าไม่ขับไล่พลังงานขุ่นออกไปในไม่ช้าภายใน3 ปี ไม่เพียงแต่ระดับพลังของเจ้าจะไม่พัฒนา แต่เจ้ายังจะธาตุไฟเข้าแทรกอีกด้วย ยังพอมีทางรักษาหรือไม่ เจ้ามีชีวิตอยู่มา 3,000 ปีแล้ว พอแล้ว นี่ท่านเทพบุตรท่านจำใจกว้างข้าขอวิงวอนท่านโปรดเมตตาและชี้แนะข้าให้พ้นจากความสับสน สำหรับข้าที่จะตกลง ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นับจากนี้ไปเจ้าจะต้องไม่มา ที่สำนักชิงเหอของเราเพื่อสร้างปัญหา ไม่มีปัญหาตราบใดที่ท่านยินดีจะช่วยข้าจะฟังทุกสิ่งที่ท่านพูด จงตั้งใจอยู่ที่ตันเถียนของเจ้า จงจำคาถาของข้าไว้ จิตวิญญาณดั้งเดิมในความสงบนิ่งเคลื่อนไหวอย่างยิ่งใหญ่ไอตาหน้าหกไร้การรั่วไหลบรรลุการหมุนเวียน น่าทิ่มมากข้ารู้สึกว่าราวิญญาณของข้าร้อนระอุและตั้งทองอย่างเหนือเชื่อเซลล์แปรนทุรางของข้าไหลเวียนเร็วขึ้น3,000 ปีผู้เฒ่าผู้นี้ไม่เคยรู้สึกสดชื่นขนาดนี้มาก่อนแข็งแกร่งมากในที่สุดข้าก็ทะลุถึงมหายานและเข้าสู่ขอบเขตแคมป์พันเพราะตาเท่าผู้นี้บำเพ็ญเทียนมานับพันปีแต่ก็ไม่เคยทะลุได้วันนี้ข้าโชคดีที่ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์นี่เป็นโชคลาภอันมหาศาลของข้าจริงๆอาจารย์อยู่เบื้องบนโปรดรับการคารวะจาก The ศิษย์ผู้ film นี้ was ด้วย translated จากนี้ไป and ข้าจะเชื่อ narrated ฟัง by คำสั่ง M ของอาจารย์เท่า Media. นั้น สิทธิพี่ช่างลึกล้ำจริง ๆ เพียงแค่สอนคาถาไม่กี่บท เขาก็ปราบปรามผู้ยิ่งใหญ่ได้ นี่มันท้าทายสวรรค์เกินไปแล้ว เกือบไปแล้ว หากไม่ใช่เพราะความทรงจำจากชาติที่แล้วของข้าแกนกระบี่ของข้าจะไม่สามารถรักษาไว้ได้จริงๆข้าคิดว่าลืมมันไปเสียดีกว่าข้าหลินเฟิงไม่รับสิทธิ์ที่มีพรสวรรค์ทื่อเจ้าควรไปได้แล้ว เด็กข้าจะเชื่อฟังท่านอาจารย์ท่านเปรียบเสมือนบิดามารดาคนที่สองของข้าไม่ว่าอย่างไรก็ตามข้าจะต้องเป็นศิษย์ของท่านให้ได้แม้จะเป็นศิษย์นอกสำนักก็ไม่เป็นไร The film was translated and narrated by M Media. สิทธิ์น้องหญิงแย่แล้วสิทธิ์น้องหญิงเมื่อครู่เพราะการกดดันด้วยพลังปราณของปรมาจารย์เซียนซาน
ทำให้เส้นลมปราณของนางปั่นป่วนจุดตันจงของสิทธิน้องหญิงเสียหายไปแล้วหยินหยางของนางไม่สมดุลหากนางไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีสิทธิน้องหญิงอาจตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตไม่นะสิทธิน้องหญิงด้วยเสื้อผ้าที่ขวางอยู่ข้าไม่สามารถส่งพลังปราณอย่างบริสุทธิ์ให้เจ้าได้สิทธิพี่ถ้าอย่างนั้นก็ถอดเสื้อผ้าของข้าออกให้หมดโปรดยกโทษให้ข้าด้วยสิทธิน้องหญิงสิทธิน้องหญิงเจ้ารู้สึกถึงกระแสอุ่นๆหรือไม่สิทธิพี่แต่ข้ายังคงหนาวมากแย่แล้วตอนนี้ข้ากำลังหมุนเวียนพลังงานทันทีที่ข้าเคลื่อนไหวจะมีความเสี่ยงที่เส้นลมปราณจะตีกลับสิทธิพี่เมื่อก่อนเป็นความผิดของข้าเองสิทธิพี่ข้าชอบท่านสิทธิน้องหญิงนี่เป็นช่วงเวลาสำคัญเจ้าห้ามเคลื่อนไหวเด็ดขาดการประลองใหญ่นี่ไม่ใช่สหายเท้าชิงหรอกหรือซุนจีอูผู้อาวุโสแห่งสำนักอูจีการประลองกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วทิ้งตอนนั้นสิทธิสำนักลิงซานของพวกเจ้าเติ้งเซียนเป็นสิทธิแห่งสำนักอูจีหลังจากทุกสิทธิ์ของข้าปรับจนรับคาบแล้วอย่ามาโรโรให้โกแล้วกันข้าแค่กลัวว่าสิทธิ์ของท่านจะเป็นเหมือนท่านในตอนนั้นที่ถูกปีจนฉี่ราดกางเกงถึงขั้นดึงกางเกงขึ้นไม่ได้ด้วยซ้ำนั่นคงเป็นเรื่องตลกเจ้าข้าจะบอกเจ้าให้หากวันนั้นไม่ใช่เพราะข้าไม่ช้าก็เร็วข้าจะสื่อสารเรื่องนี้กับเจ้าเดิมทีข้าต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อหลอมร่างกายกระบี่ของข้าแต่ข้ากลับไม่สามารถเข้าสู่สนามประลองได้หลินเฟิงไม่เป็นไรหรอกแม้ว่าระดับปัจจุบันของเจ้าจะยังไม่สูงพอที่จะเข้าร่วมการประลองได้แต่พรสวรรค์ของเจ้าก็โดดเด่นในสำนักหลิงซานอยู่แล้วหากเจ้าเข้าร่วมอีกครั้งในปีหน้าเจ้าจะต้องเปล่งประกายอย่างแน่นอนขอบคุณสิทธิพี่หญิงสำหรับคำปลอบใจวันนี้สำนักอูจีได้เดินทางมานาโปลีเพื่อมาประลองและแลกเปลี่ยนวิชาที่นี่ข้าหวังว่าสิทธิทุกคนจะโหให้โอกาสในการประลองครั้งนี้ข้าขอประกาศว่าการประลองเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วการที่จะได้ประลองกับตังเซียน The เป็น film was สิทธิ์อันดับหนึ่ translated งของสำนักอู and จี narrated by M Media. ข้าเกรงว่าสำหรับผู้ขยันเจ้านี่คือช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ที่สุดในชีวิตของเจ้าแล้วเจ้าว่าใครเป็นขยะกันแม่นานข้าไม่ได้พุ่งเป้าไปที่เจ้าข้าหมายถึงทุกคนที่อยู่ที่นี่ล้วนเป็นขยะยิ่งยโสเกินไปแล้ววันนี้ข้าเซียนหนีแห่งสำนักหลิงซานจะสั่งสอนเจ้าเองในเมื่อเจ้าอยากจะหาเรื่องอภัยใส่ตัวข้าก็จะสนองความปรารถนาของเจ้ากบีดาว6 แฉกของข้าสังหารได้ไร้ร่องรอยเจ้าควรเตรียมลงศพมาด้วยเกรงว่าศพของเจ้าจะถูกทิ้งไว้กลางป่าหลังจากตายข้าไม่คิดเลยว่าคำพูดเหล่านี้จะออกมาจากปากของคนอ่อนแอฉันน่าหัวเราะสิ้นดีนี่มันสัตว์ประหลาดอะไรกันพลังวิญญาณของข้าถูกเขากดขี่จนหมดสิ้นพระบิดา6 แฉกพุ่งทะยานราวกับสายรุ่งยาวรวดเร็วดุจสายฟ้าสิทธิ์ในระดับเดียวกันไม่สามารถต้านทานได้เด็กคนนี้ยก2 นิ้วขึ้นเบาๆและสกัดการโจมตีของกระบี่นี้ไว้ได้พลังของเขาน่าจะเป็นปุ๋ยยิ่งนักเดิมที่ข้าไม่อยากจะยุ่งกับเจ้าแต่เจ้ากลับยืนกรานที่จะบังคับให้ข้าลงมือข้าหมดหนทางจริงๆกับเด็กสาวโง่ๆอย่างเจ้ากล้าดียังไงมาดูถูกข้าข้าไม่เล่นกับเจ้าแล้วเจ้าเด็กนี่แม้ว่าน้ำเสียงจะหยิ่งยโส
แต่ก็เป็นอัจฉริยะจริงๆ ค่าพลังประเมินของเขาถึงตั้งแต่ 30,000 ชั่งขึ้นไป แม้แต่ลินเฟิงก็อาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา แม่นางทำไมเจ้าถึงบาดเจ็บเห็นเจ้าบาดเจ็บแล้วหัวใจข้าเจ็บปวดยิ่งหนักคืนนี้มาที่ห้องข้าเป็นอย่างไรวิชาแพทย์ของข้ายอดเยี่ยมมากนะ สิทธิสำนักผู้ทรงเกียรติกลับพูดจาหยาบคายและสกปรกเช่นนี้ไร้ยางอายจริง อะไรนะแม่นางพูดอะไรคนดีเขาอยากจะมาประลองกับข้าด้วยหรือ ไปพร้อมๆกัน อะไรนะสิทธิ์เอกสองคนของสนับลิงซานทุกเขาเอาชนะได้อย่างไม่ได้เช่นนี้หรือ ดังเซียนปินได้เข้าสู่การแข่งทองคำช่วงต่อแล้วมังลูและอินชีไม่สามารถเอาชนะเขาได้ ข้าไม่คิดเลยว่าสิทธิ์ของสนับลิงซานจะถูกเอาชนะได้ง่ายได้ถึงที่นี้สิทธิ์ของข้ายังไม่ได้ใช้พลังเต็มที่เลยด้วยซ้ำไม่มีใครสู้ได้เลยสักคนการเตะคนอ่อนแอสองคนล้มลงมันไม่ได้ให้ความรู้สึกถึงความสำเร็จเลยจริง บ้าเอ้ย ๆข้าเป็นคนหนึ่งที่ทนุถนอมสตรีเดิมที่ข้าอยากจะเชิญเจ้ามาที่ห้องข้าในคืนนี้ได้ทันแค่แต่เจ้าไม่เพียงไม่เห็นคุณค่าเจ้ายังซ้ำแล้วซ้ำเล่าพ่ายกดดันเช่นนั้นก็อย่าโทษข้าที่ไร้ความปราณี รอเดียว เจ้าหนูไรชื่อเสียงอย่างเจ้าคราวนี้เจ้าคลานออกมาจากรูไหนทัน เขาคือสิทธิ์ที่แข็งแกร่งที่สุดของสำนักหลิงซานของเรา สามารถทำให้กองเทพเสวียนมิงยอมรับเขาเป็นนายได้ Film was ไอ้กระจอก translated นี่เนาะหรือ and มันทำให้กองเทวส narrated วิน by มินยอมรับ S. เป็นนายได้ด้วยหรือถ้าว่ากลองของสำนักเจ้าควรจะนำกลับไปซ่อมแซมให้ดีเสียก่อน ให้ข้าสิทธิ์ที่เพิ่งเข้าร่วมสำนัก เมื่อไม่กี่วันก่อนลินเฟิงมาประลองกับเจ้า ทำไมลินเฟิงถึงรับคำท้าแม้ว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะก็ยากที่จะชดเชยข้อบกพร่องของตันเทียนที่เสียหายของเขาได้ค่าพลังปัจจุบันของเขายังไม่ถึงขั้นที่จะมีคุณสมบัติเข้าแข่งขันด้วยซ้ำการแข่งขันยังบุ่มบ่ามจะนำไปสู่การถูกตั้งเซียนเป็นสังหารเท่านั้น ถูกต้องแล้ว หลินเฟิงเพิ่งเข้าร่วมสำนักหลิงซานเมื่อไม่กี่วันก่อน การประลองครั้งนี้ ยังอันตรายเกินไปสำหรับเขา เจ้าบอกว่าเจ้าเพิ่งเข้าร่วมเมื่อไม่กี่วันก่อนหรือ ไม่ถึง3 วัน เพิ่งเริ่มเมื่อ3 วันก่อนหรือข้าเห็นเดลไอกระจอกนี่ยังไม่ทันได้เรียนรู้วิธีฝึกปราณอย่างเต็มที่เลยใช่ไหม2 คนเมื่อครู่นี้เป็นขยะส่วนเจ้าก็คือขยะแนวที่สุดในกองขยะข้าไม่คิดว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขนาดนั้นหรอกนะสำหรับคนกระจอกอย่างเจ้าข้าสามารถเหยียบพวกมันให้ตายได้20 คนที่ต่อกันโดยไม่ต้องออกแรงเลยด้วยซ้ เช่นนั้นข้าก็จะยืนนิ่งๆแล้วเอาชนะเจ้า ำท่าทางโวหังบนใบหน้าของเจ้าช่างน่ารำคาญจริง หลินเฟิงกลับใช้มือเปล่า ป้องกันการโจมตีของตั้งเซียนปินได้ ไม่เพียงเท่านั้น เมื่อพิจารณาจากพละกำลัง หลินเฟิงยังคมเขาได้เล็กน้อย ๆเป็นไปได้อย่างไรดังเซียนเป็นอยู่ในขั้นแกนทองคำเชียวนะในแง่ของระดับการบ่มเพาะทั้งสองห่างกันราวฟ้ากับเหวตามการดำเนินเรื่องปกติแล้วลินเฟิงน่าจะแหลกเป็นชิ้นๆไปนานแล้วหรือว่าเขามีรัศมีของตัวเองกันนะนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงฝ่ามือเมื่อคู่นี้ข้าใช้พลังทั้งหมดแต่ก็ยังถูกเขากดดันอยู่ดีในบรรดาผู้อ่อนแอเหล่านี้จะเป็นคนเดียวที่ทำให้ข้าต้องเอาจริงเดี๋ยวเราก็จำทันทีที่ข้าจักดาบเจ้าก็จะกลายเป็นศพไปแล้ว ฝ่ามือเทวอูจีเป็นเพียงวิชาที่เติ้งเซียนปินใช้เป็นประจำในระดับทักษะสีดำในขณะที่วิชากระบี่ลึกลับไร้นาม คือท่าไม้ตายสุดยอดของเขา ว่ากันว่าทุกคนที่เคยเห็นวิชากระบี่ของเขา The film ล้วน was ถูกมันสังหาร translated ไม่มีใครรอดชีวิต and narrated by วัน M. นี้ Media. ข้าจะใช้เลือดของเจ้าเพื่อล่อลิงดาบแห่งพายุของข้า นี่คือดาบแห่งพายุจากเดมาซิรุทำไมมันถึงอยู่ในมือเขาได้ กระบี่พายุ ไม่เลวดาบเล่มนี้สร้างจากน้ำแข็งลึกลับเยือกแข็งสุดขีดบรรจุพลังอันน่าสะพรึงกลัวแห่งเดมาเซียดาบเล่มนี้ต้องดื่มเลือดไม่ชักออกมามิฉะนั้นมันจะไม่มีวันกลับเข้าฝันตำนานเล่าว่านักศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดการินอาศัยดาบเล่มนี้ซุ่มโจมตีผู้เล่นป่าในพุ่มไม้ด้วยทักษะการหลอกล่อกันสุดยอดของเขากวาดล้างไปทั่วทวีปเดมาเซียตำนานเล่าว่าดาบเล่มนี้ในพุ่มไม้สามารถปลดปล่อยพลังมหาศาลได้แม้จะไม่มีมันก็เพียงพอที่จะพาลินเฟิงออกเป็นชิ้นๆได้ เช่นนั้นหลินเฟิงก็ตกอยู่ในอันตรายร้ายแรงใช่หรือไม่ เดมาเซียอยู่ที่นี่
ข้ากำลังมา สิทธิพี่ระวังตัวด้วย พลังดาบที่ครอบงำเช่นนี้แทบจะสั่นสะเทือนภูเขาได้ใช่การหมุนด้วยความเร็วสูงกับจนพลังดาบสูงสุดด้วยการส่งเสริมจากการหมุนพลังของพลังดาบจะเพิ่มเป็น2 เท่า หลินเฟิงระวังตัวด้วย ทำได้ดีมากลิงเฟิงถ้าเราไม่ดับความยินพยองของหมอนี่เขาจะคิดว่าสำนักลิงซานของเราเป็นพวกที่รังแกง่ายจริงๆแต่นี่มันลือเชื่อเกินไปเขาเพิ่งเข้ารวมมา3 วันก่อนเองคนอย่างข้าที่เข้ารวมมา3 ปีที่แล้วกลายเป็นขยะเหมือนไก่อ่อนต่อหน้าเขา อะไรนะลินเฟิงใช้มือเดียวจริงๆเพื่อทำลายดาบแห่งพายุเจ้าควรรู้ว่าการฟันดาบครั้งนี้เพียงพอที่จะพาถุงหลักออกเป็น2 ซี่ ข้าต้องเซียนปีนในสังหารผู้เชี่ยวชาญระดับแก่นทองคำมานับไม่ถ้วนในระดับเดียวกันข้าแสวงหาความพ่ายแพ้เพียงลำพังข้าคือสิ้นหวังหากในชีวิตนี้ข้าไม่สามารถหาคู่ต่อสู้ที่คู่ควรได้อีกต่อไปข้าก็จะเข้าสู่การบำเพ็ญที่ตลอดไปแต่โชคชะตากลับเล่นตลกกับผู้คนไม่คิดเลยว่านูยามเจ้าจะมีคุณสมบัติพอที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของข้ามันน่าประหลาดใจจริงๆเมื่อครู่นี้ข้าใช้พลังเพียง 30% เท่านั้นเพื่อทดสอบวิธีการบำเพ็ญเทียงของเจ้าต่อไปข้าจะใช้พลังทั้งหมด ครับ แม้ว่าหลินเฟิงจะสกัดกั้นไว้ได้ การโจมตีด้วยดาบของเติ้งเซียนปินช่องว่างขนาดใหญ่ของระดับการบ่มเพราะระหว่างทั้งสองก็ยังคงยากที่จะเอาชนะ แล้วให้เจ้าได้ลิ้มรสพลังของดาบแห่งพายุที่สมบูรณ์แบบของข้า The film was translated and narrated by M Media. มองไปทั่วทวีปซะประหักทั้งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครสามารถต้านทานได้วิชาดาบระดับดำชั้นสูงของทั้งเซียนปินความหมายอลิกซิงของวิชาดาบคือการใช้ธรรมดาเพื่อปลุกพลังแห่งเดมาเซียภายในดาบจึงก็ให้เกิดพลังเหมือนของดาบราวกับพายุการแทงดาบครั้งเดียวปลดปล่อยเหมือนดาบพร้อมกันไม่ต้องพูดถึงระดับสร้างหลักฐานแม้แต่นักบำเพ็ญเทียนกายาในระดับแทนทองคำก็คงจะแหลกเป็นเหมือนชิ้นกลายเป็นเท่าทุลีลินฟงแม้ว่าเจ้าจะมีค่าชีวิตก็ไม่พอที่จะตายเดมาเซียอยู่ที่นี่ไม่มีทางด้วยการส่งเสริมพลังแห่งเดมาเซียดาบของข้าไร้เทียมทานแม้ผู้ฝึกระดับแก่นทองคำยังถูกฆ่าทันทีเหตุใดผู้ฝึกเพียงคันสาวรักฐานถึงปลาตาไทยสวรรค์หรือว่าเขาแอบส่งกระเซ้าผลไม้ให้นักเขียนบท มันคือร่างในบนตาเป็นไปไม่ได้แม้แต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่โบราณเจ้ายังต้องใช้เวลาหลาย10 ปีเพื่อพิสูจน์ขอบเขตเริ่มต้นลินเฟิงกลับใช้เวลาไม่ถึง3 วันบรรลุความสูงที่ไม่เคยมีมาก่อนเขาไม่สามารถถูกเรียกว่าอัจฉริยะได้อีกต่อไปเขาเป็นแค่สัตว์ประหลาดพลังวิญญาณที่ครอบงำอะไรเช่นนี้กดดันข้าจนขยับไม่ได้เลยเขาเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหนกันนี่คือเคล็ดวิชากระบี่แห่งความโกลาหลผลของชั้นที่ 30แถมยังใช้ศาสตราวุธศักดิ์สิทธิ์เป็นตันเถียนร่างกายกระบี่อมตะที่ล้อมขึ้นไม่ได้ไปกว่าการบำเพ็ญกายขั้นแก่นทองคำใดๆดีได้ดีแข็งแกร่งเกินไปเพิ่งจะ3 วันเองเขาก็แข็งแกร่งขนาดนี้แล้วตั้งแต่เริ่มแรกแห่งความวุ่นวายข้าไม่เคยเห็นสิ่งที่ท้าทายสวรรค์เช่นนี้ในเวลาไม่ถึง10 ปีการบ่มเพาะของเขาอาจจะเหนือกว่าบรรดานักบุญทั้งหมดในทวีปซากประหักทั้งศักดิ์สิทธิ์เป็นไปไม่ได้เจ้าจะสามารถต้านทานพายุหมุนกระบี่ของข้าได้อย่างไรข้าต้องการให้เจ้าตายเดี๋ยวก่อนหากฝีมือเจ้าดีกว่าก็ควรยอมรับความพ่ายแพ้ความโกรธเกรี้ยวที่ไร้ความสามารถนั้นไร้ประโยชน์การประลองในวันนี้สำนักวูจีของข้ายอมแพ้อย่าได้เขาตามลินเฟิงอย่าเพิ่งดีใจไปก่อนไม่ช้าก็เร็วสิทธิ์ของสำนักวูจีของข้าจะบดขยี้เจ้าให้ตายข้าหลินเฟิงจะอยู่เคียงข้างเจ้าจนถึงที่สุดอย่างแน่นอนแย่แล้วสำนักลิงซานของข้ากำลังจะเผชิญหน้ากับหายนะครั้งใหญ่ภัยพิบัติดาวมารได้ลงมาแล้วหายนะครั้งใหญ่มาถึงแล้วเพื่อหยุดยั้งหายนะครั้งนี้ข้าต้องหาวิธีให้พบให้ได้เพื่อบ่มเพาะร่างกายกระบิ่มตาขั้นสูงสุดพูดมาลินเฟิงอยู่ที่ไหนลิงซานสำนักลินเฟิงเราพบกันอีกครั้งท่านอาจารย์ข้าจะบ่มเพาะ
ร่างกายกระบิ่มตาขั้นสูงสุดได้อย่างไร ร่างกายกระบี่อมตะคันสูงสุดคือร่างศักดิ์สิทธิ์ไร้ขอบเขตอันดับหนึ่งแห่งทวีปซากเทพตลอดหลายพันปี ยกเว้นมหาจักรพรรดิอมตะลินเจิ้นเจ้า ไม่มีใครสามารถฝึกฝนสำเร็จได้ การฝึกฝนร่างกายกระบี่อมตะคันสูงสุด ยังต้องอาศัยวาสนา บางคนฝึกฝนเคล็ดวิชากระบี่แห่งความโกลาหลถึงชั้นที่ 70 ก็สำเร็จ แต่บางคนฝึกฝนเคล็ดวิชากระบี่แห่งความโกลาหลถึงชั้นที่100และไม่สามารถเข้าใจได้ตลอดชีวิต ยังมีอีกวิธีหนึ่งคือการกินยาเม็ดคืนต้นกำเนิดอวัยวะทั้ง5เพื่อเร่งการรวมตันเถียนภายในร่างกายของเจ้าทำให้เจ้าสามารถฝึกฝนร่างกายกระบี่อมตะขั้นสูงสุดได้ในเวลาอันสั้น ยาเม็ดคืนต้นกำเนิด5อวัยวะ แม้ว่ายาเม็ดคืนต้นกำเนิดอวัยวะทั้ง5นี้จะเป็นยาเม็ดระดับสูงสุดในตำนานแต่สูตรยาของมันได้สูญหายไปเป็นพันปีแล้วแม้แต่ศาลาโอสถสมบัติระดับสูงสุดของทวีปซากปะขับพังเทพก็ไม่เคยปรุงสำเร็จแม้แต่เม็ดเดียวย าเม็ดคืนต้นกำเนิด5อวัยวะชื่อนี้ไม่ค่อยคุ้นเคยนักอย่างไรก็ตามในชาติที่แล้วของข้าในโตหลัวต้าซื่อเจียทักษะการปรุงยาของข้าก็อยู่ในระดับฉายาเช่นกันและสูตรยาต่างๆก็ฝังลึกอยู่ในใจของข้าหากข้านำสูตรยาไปที่หอโอสถบางทีข้าอาจจะสามารถปรุงยาเม็ดคืนต้นกำเนิด5อวัยวะได้ท่านอาจารย์หอโอสถอยู่ที่ไหนคารวะท่านเจ้าสำนักลิงเฟิงแห่งสำนักลิงซานขอเข้าพบ ข้าหลินเฟิงมีบางอย่างจะขอร้องท่าน มันเกี่ยวกับอะไร ข้าต้องการยืมกระถางปรุงยาจากหอโอสถเพื่อปรุงยาเม็ดคืนต้นกำเนิด5อวัยวะ โอสถคืนต้นกำเนิด5อวัยวะตำดับโอสถคืนต้นกำเนิด5อวัยวะนี้ได้สูญหายไปนานแล้วมีเพียงจักรพรรดิออสโตบรานต้องกวนเชียเท่านั้นที่รู้แม้ว่าข้าจะให้ยืมกระถางโอสถนี้แก่เจ้ามันก็ไร้ประโยชน์เต้าเซียนเจ้ากินยาตัวกำนัดจนสมองเสียไปแล้วหรือไงที่กล้าพาคนไร้ชื่อเสียงเช่นนี้มาที่นี่เพื่อวัดดีและได้ครองความสนใจหรือ เจ้าหอสุรยาของตงกวนจีมีข้อบกพร่องมันขาดสมบัติสวรรค์และวัตถุดิบโลกไป1อย่างขาดหยินหยางและข้าได้ปรับปรุงมันแล้วโดยการเพิ่มส่วนผสม1อย่างลงในสูตรยาเลือดกิเลนมันจะทำให้ผลของยาเม็ด5อวัยวะคืนต้นกำเนิดเพิ่มขึ้นอย่างมากนี่คือตำรายาเม็ดโปรดดูเจ้าช่างกล้าหาญยิ่งนักที่กล้าเอาตำรับโอสถปลอมมาหลอกลวงเจ้าของศาลาแห่งนี้นี่คือสิ่งที่ข้าเขียนด้วยตนเองมันจะเป็นของปลอมได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่ข้าเคยเห็นมาในชีวิตตำรับโอสถที่ยอดเยี่ยมที่สุดไม่เคยคิดเลยว่าในด้านทักษะการปลูกโอสถจะเรียกว่าจักรพรรดิออสโตบรานตงกวนเชียแต่ก็ไม่เป็นไรข้าได้บอกไปแล้วว่าตำรับนี้เป็นของปลอมข้าแค่ต้องเก็บมันไว้ด้วยวิธีนี้หากข้าแอบปรุงโอสถคืนต้นกำเนิด5อวัยวะข้าก็จะสามารถหนีกว่าตงกวนเชียได้ท่านเจ้าสำนักข้าได้ยินว่าผู้นี้เคยถูกยกให้เป็นบุตรแห่งเทพเขามีวาสนาที่ไปถึงสวรรค์เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะใช้ตำรับยาตัวมาหลอกท่านองครักษ์ขับไล่นักต้มทุนผู้นี้ออกไปจากศาลาสมบัติเดี๋ยวคนไร้ชื่อเสียงในสารเลวที่กล้ามาแสดงฝีมือกระจอกกระจอกต่อหน้าเจ้าของศาลาสมบัติเจ้ารู้หรือไม่ว่า The film was สิทธิผู้บังคับใช้กฎ translated สองคนนี้ and อยู่ในขั้นเกณฑ์ทองคำ narrated ทั้ง by คู่ M Media. วันนี้แม้เจ้าจะมีปีเจ้าก็ในศาลาสมบัติของข้าไม่พ้นข้าอยากจะเห็นว่าเจ้ายังมีลูกเล่นอะไรอีกแม้ว่าท่านจะต้องการยึดตำรายาเม็ด5อวัยวะคืนต้นกำเนิดนี้ท่านก็จะไม่สามารถกลั่นมันได้ความตายใกล้เข้ามาแล้วเจ้ายังกล้ามาทำตัวลึกลับต่อหน้าเจ้าของศาลาผู้นี้อีกท่านเจ้าตำหนักการกลั่นยาเม็ด5อวัยวะคืนต้นกำเนิดต้องใช้ภาชนะชั้นยอดกระถางหลอมแก้วเพลิงม่วงและยังต้องใช้จิตวิญญาณเช่นเดียวกับจักรพรรดิเซียนเพื่อหลอมรวมและหลอมมันหากข้าจำไม่ผิดท่านมีเพียงรากวิญญาณระดับต่ำแม้ว่าท่านจะบำเพ็ญเพียรมา50 ปีท่านก็จะเป็นเพียงนักปรุงยาเม็ดระดับต่ำเท่านั้นผู้จาเหลวไหลไม่ใช่ชราผู้นี้ยังเยาว์วัยข้าเป็นอัจฉริยะรุ่นเยาว์และรากวิญญาณของชายชราผู้นี้ตอนนี้ยิ่งกว่านั้นยิ่งแข็งแกร่งข้าคือเจ้าของศาลาสมบัติแห่งนี้นั่นเป็นเพราะความแข็งแกร่งของข้าท่านเจ้าตำหนักโปรดเลิกดื้อรั้นข้าสังเกตว่ารากวิญญาณของท่านทั้งเล็กและสั้นหากท่านไม่เชื่อข้าก็ดูเอาเอง
เล็กแค่นี้เองหรือ อย่ามองร่างวิญญาณของข้าเป็นเช่นนี้เพราะข้าเพิ่งลองโอสถบางอย่างร่างกายของข้าไม่สบายจึงสั่นแค่นี้ชั่วคราวปกติมันจะยาว หากข้าเดาไม่ผิด ท่านกินยาเม็ดแท้จิตวิญญาณ8สมบัติใช่หรือไม่ ตอนที่ข้าเพิ่งอยากอดหลับนี้ไม่มีใครอื่นเห็นมาเลยแม้แต่น้อย เมื่อเห็นสภาพรากวิญญาณที่เหี่ยวเฉาของท่านข้าก็เดาได้ว่า ท่านกินยาเม็ดแท้จิตวิญญาณ8สมบัติ โอสถวิญญาณนี้มาจากตำรับยาโบราณเจ้าจะรู้ได้อย่างไรเจ้าคงแค่โชคดีเหมือนแมวตาบอดจับงูใต้เจ้าแค่บังเอิญเดาถูก ข้าเดาว่า ท่านเห็นเพียงครึ่งแรกของวนคัมภีร์และครึ่งหลังเป็นการอนุมานของท่านเอง เจ้ารู้ได้อย่างไรเจ้าเป็นสัตว์ประหลาดประเภทไหนกัน เหตุผลที่ท่านมีอาการนี้ เป็นเพราะท่านอ่านเพียงครึ่งแรกของวนคัมภีร์เท่านั้นในขณะที่ครึ่งหลังมีส่วนผสมยาที่สำคัญที่สุดท่านไม่รู้เรื่องนี้ดังนั้นยิ่งท่านกินมันมากเท่าไหร่รากวิญญาณของท่านยิ่งถูกกระทบมากขึ้นสั้นลงเรื่อยๆ คุณชายลินท่านต้องช่วยข้าด้วย ดีมากข้ามีวิธีช่วยให้ท่านฟื้นฟูพลังหยางของท่านได้ ผู้มีพระคุณโปรดพูดเร็วเข้า นี่คือยาเม็ด3อย่างปฐมกาลมันถูกกลั่นด้วยวิธีแห่งความแข็งแกร่งและอย่างขั้นสูงสุดท่านกินยาเม็ดจิตวิญญาณผิดไปทำให้เกิดการสะสมของพิษหยินในร่างกายของท่านและยาเม็ดปฐมกาลนี้สามารถล้างพิษที่สะสมในร่างกายของท่านได้ยิ่งไปกว่านั้นลองหมุนเวียนเส้นลมปราณของท่านย้อนกลับเพื่อขับพิษและฟื้นฟูพลังหยางบางทีมันอาจช่วยให้ท่านทะลวงขอบเขตได้ด้วยซ้ำมันน่าทึ่งเกินไปแล้วในพฤติการวิญญาณของท่านเจ้าสำนักก็พองตัวและสูงขึ้นอย่างรวดเร็วดูดกระบองทองของสิกราของข้าซึ่งหมอคมตั้งตระหง่านและไม่อาจหยุดยั้งได้มันเหลือเชื่อเกินไปแล้วผู้มีพระคุณท่านคือบิดามารดาคนที่2ของข้าอย่างแท้จริง ท่านเจ้าตำหนักตอนนี้ข้าขอยืมเตาหลอมยาของท่านได้หรือไม่ ทุกสิ่งในหอคลังโอสถของข้าท่านใช้ได้ตามสบายในที่สุดข้าก็กลั่นมันได้แล้วไม่นะหายนะครั้งใหญ่กำลังใกล้เข้ามาข้าต้องกลับไปยังสำนักหลิงซานทันทีสิทธิ์แม้ว่ายาเม็ดคืนต้นกำเนิดอวัยวะทั้ง5จะสามารถเร่งการไหลเวียนภายในเส้นลมปราณของเจ้าและรวมพลังวิญญาณได้ทันทีบ่อยครั้งที่สิ่งต่างกลับกลายเป็นตรงกันข้ามเมื่อถึงขีดสุดเมื่อเจ้าไม่สามารถทนทานแรงกดดันของพลังวิญญาณที่รวมตัวกันได้เม็ดยากระบี่จะถูกทำลายในเวลานั้นเจ้าก็จะถูกทำลายเช่นกันดังนั้นเจ้าต้องระมัดระวังในการทำความเข้าใจสิทธิ์เข้าใจแล้วแม้ว่าหลินเฟิงจะระดมพลังวิญญาณจำนวนมากภายในร่างกายเพื่อหมุนเวียนเส้นลมปราณระยะทางสู่การหลอมร่างกายกระบี่อมตะขั้นสูงสุดก็เหมือนหิ่งห้อยเทียบกับพระจันทร์เต็มดวงที่ไม่อาจเอื้อมถึงอะไรนะเขาใช้ขอบเขตของเทศวิชากระบี่แห่งความโกลาหลเพื่อดึงพลังวิญญาณแห่งฟ้าดินดูเหมือนว่าเขาจะบรรลุขอบเขตสมบูรณ์ของร่างกายกระบี่อมตะแล้วระฆังเจิ้นเสียงดังขึ้นสำนักกำลังตกอยู่ในอันตรายเร่งด่วนสิทธิ์นี่คือช่วงเวลาที่เจ้าจะต้องหลอมช่วงเวลาสำคัญสำหรับร่างกายกระบี่อมตะขั้นสูงสุดเจ้าต้องมีสมาธิอย่างเต็มที่อย่าได้วอกแวกสำนักหลิงซานเจ้าคิดว่าคุ้มกันสำนักที่อ่อนแอเช่นนี้จะหยุดข้าได้หรือการบ่มเพาะของมังกรดำตัวนี้สูงเกินไปอาจคุ้มกันสำนักที่เราตั้งไว้และถูกแรงกระแทกจนแตกไปแล้วแย่แล้ว
เกิดการฝ่าฝืนแน่คุ้มกันสำนักแล้วหากมังกรชั่วร้ายบุกเข้ามาคนที่ตามมาจะคาดไม่ถึงข้าเกรงว่าสำนักลิงซานกำลังเผชิญกับการล้มสลายสวรรค์กำลังพยายามทำลายสำนักลิงซานของข้าหรือจริงเหรอโชคดีที่เจ้ามาทันเวลามิฉะนั้นพวกที่ตามมาจะคาดไม่ถึงอะไรป้องกันสำนักสามารถคงอยู่ได้เพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเมื่อพลังวิญญาณของเราหมดลงมังกรชั่วร้ายตัวนั้นจะกลืนกินพวกเราทั้งหมดท่านอาจารย์ตอนนี้พวกเราควรทำอย่างไรดีอะไรที่สามารถตัดสินชะตากรรมของสำนักหลิงซานได้ความเป็นความตายในตอนนี้คงมีเพียงหลินเฟิงเท่านั้นไม่นะพลังวิญญาณมากเกินไปได้รวมตัวกันในร่างกายของข้าแกนดาบไม่สามารถทนได้อีกต่อไปอะไรที่สามารถตัดสินชะตากรรมของสำนักหลิงซานได้ความเป็นความตายในตอนนี้คงมีเพียงหลินเฟิงเท่านั้นลินเฟิงตราบใดที่เจ้าส่งทูลิงเฟิงมาสำนักลิงซานก็จะปลอดภัยอย่างแน่นอนมิฉะนั้นข้าจะสังหารทุกคนที่นี่ไม่เหลือแม้แต่ยาสัตว์ต้นอาคมคุ้มกันสำนักไม่อาจต้านทานได้อีกต่อไปหากเราไม่ส่งตัวลิงเฟิงสำนักลิงซานจะต้องถูกทำลายล้างอย่างแท้จริงพวกเจ้าสองคนพูดจาเลวไหลอะไรกันหลินเฟิงเป็นศิษย์ของสำนักลิงซานของข้าหากใครกล้าแต่ต้องเขาก็ต้องผ่านข้าชิงเหอไปก่อนชิงเหอพวกเราก็ไม่อยากให้เป็นเช่นนี้เช่นกันแต่ความแข็งแกร่งของมังกรชั่วร้ายตัวนี้ได้บรรลุถึงขอบเขตเสียสวรรค์แล้วพลังของมันยังไม่ถึงแม้ว่าเจ้าสำนักจะออกจากบำเพ็ญเพียรแล้วก็ตามข้าเกรงว่าท่านก็คงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันนี่ก็เป็นมาตรการสุดท้ายเช่นกันท่านอาวุโสสำนักหลิงซานของข้าเที่ยงธรรมและมีชื่อเสียงหากเรื่องการสังเวยศิษย์สำนักให้แกมังกรชั่วร้ายแพร่งพรายออกไปสำนักของเราจะต้องสูญเสียชื่อเสียงทั้งหมดและจะยากที่จะตั้งหลักในทวีปซากประคับพังเทพในอนาคตถูกต้องสิทธิพี่คือบุตรเทพแห่งสำนักหลิงซานและยิ่งไปกว่านั้นคือความหวังของสำนักพวกเราจะต้องไม่ประนีประนอมกับมังกรชั่วร้ายเด็ดขาดเจ้าดูอะไรผู้จะสิทธิ์กล้าขัดการสถานะของผู้อาวุโสได้อย่างไรก็แค่พวกหนอนในมาร์ติเนลทั้งกองคือไอ้ลิงเฟิงคนเดียวเนี่ยนะพวกแกจะทอดทิ้งสำนักทั้งหมดเลยหรือในตันเถียนของข้ารอยร้าวบนคมดาบกำลังเพิ่มขึ้นท่านผู้อาวุโสทั้งหลายในเวลานี้สำนักของเรากำลังอยู่ในช่วงหัวเรียวหัวต่อความเป็นความตายสิทุกคนต้องเตรียมพร้อมที่จะเสียสละตนเองในทุกเมื่อเสียสละส่วนตนเพื่อส่วนรวมในฐานะอดีตบุษักสิทธิ์ลินเฟิงในเวลานี้เขาควรจะก้าวออกมาเป็นผู้นำและเป็นแบบอย่างไม่ใช่หรือถูกพูดได้ดีคำพูดเหล่านี้มีเหตุผลอยู่บ้างจริงๆนี่มันตันกระบิดเบี้ยวและนอกรีอะไรกันการเสียสละสิทธิพี่มีแต่จะพิสูจน์ว่าสำนักหลิงซานของเราไร้ความสามารถหลี่ซือเหวินข้าคิดว่าเจ้ามีเจตนาแอบแฝงเจ้าต้องการทำร้ายสิทธิพี่ของข้าใช่หลี่ซือเหวินเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ทหารจับกุมให้พวกกบฏพวกมีให้ข้าเป็นแค่สิทธิ์ในแต่เจ้ากลับกล้าสร้างปัญหาข้าอยากจะรู้ว่าใครกล้าขยับข้ามีตราเจ้าสำนักอยู่ในมือเห็นตราของเหมือนเห็นเจ้าสำนักเองทำไมพวกเจ้าถึงไม่คงคำนับคารวะท่านเจ้าสำนักป้ายประจำตัวของเจ้าสำนักไปอยู่ในมือเขาได้อย่างไรข้าแอบขโมยตรานี้มาตั้งแต่ตอนที่เจ้าสำนักกำลังเก็บตัวไม่ผิดคาดมันมีประโยชน์จริงๆท่านอาจารย์เจ้าโทเค็นนี้ต้องมีอะไรแปลกๆแน่ทำไมพวกเราต้องคุกเข่าด้วยนี่คือกฎเลทพันปีของสำนักหลิงซานผู้ถือป้ายนี้สามารถบัญชาการสำนักได้ยกขึ้นขอบคุณท่านเจ้าสำนักพวกเจ้าคิดไม่ได้จริงๆพวกเจ้าก็เอาแต่เข้าข้างไอ้กระจอกที่กลายเป็นบุษักซิบริลเลียนย้อนกลับไปตอนการแข่งขันถ้าข้าไม่ประมาทและละลุยมันคงถูกข้าซ้อมจนตายไปนานแล้วสิทธิพี่ของข้ามีพรสวรรค์ที่สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วล่าคนเลวทรามอย่างเจ้าจะมาเทียบได้ยังไงแนมรู้เหม็นให้รอจนกว่าไอ้กระจอกนั้นจะปรากฏตัวข้าจะให้เจ้าได้เห็นกับตาตัวเองว่าข้าจะเหยียบมันไว้ใต้ฝ่าเท้าได้อย่างไรแต่ฮันไปหาในพวกกระจอกพวกนี้เดี๋ยวนี้แขวนศพพวกมันไว้บนยอดเขาสำนักเพื่อเป็นเครื่องปลนใจผู้อื่นพวกเจ้าได้นำหายนะมาสู่สำนัก10 นัดไม่ทวนของสำนักเราต้องตายอย่างอนาถด้วยน้ำมือของมังกรชั่วร้ายนั้นแต่พวกเจ้ายังแปลมายืนพยองอยู่ที่นี่อีกหรือไรยังไงลินเฟิงเจ้าเป็นศิษย์ของสำนักลิงซานแต่หายนะคำนี้เกิดจากเจ้าหากเจ้าต้องการหยุดการสังเวยผู้บริสุทธิ์ทางเดียวของเราคือส่งเจ้าออกไปใช้ลินเฟิง
มังกรครามปฐมกาลนั้นเจ้าเล่ห์โดยธรรมชาติท่านคิดว่าการส่งข้าไปจะรับประกันความปลอดภัยของสำนักได้หรือ งานเร่งด่วนตอนนี้คือให้ทุกคนรวมใจกันและต่อสู้กับมังกรชั่วร้ายด้วยกัน ไอโทสวยเจ้าทำร้ายสำนักถึงขนาดนี้แล้วยังกล้าพูดจาเหลวไหลอีกหรือข้ารู้สึกอับอายแทนเจ้าจริงๆลินเฟิงถ้าเจ้าพูดได้ก็แค่พูดมาอย่ามาออมคอมอยู่ที่นี่ ข้าหลินเฟิงไม่เคยกลัวความตายมานานแล้วข้าแค่เตือนทุกคนอย่าตกหลุมพรางของแผนการยุแยงของคนชั่ว ข้าว่าเจ้าไอกระจกนี่แหละกำลังพยายามทุ่มเวลาอยู่ทหารประหารไอกระจกนี้เดียวนี้ให้ข้าส่งศพมันไปให้มังกรชั่วร้ายนั้น ไม่น่าเชื่อว่าหลินเฟิงจะไม่ใช้เวลาแม้แต่ครึ่งชั่วโมงเพื่อหลอมรวมร่างดาบอมตะขั้นสุดยอดได้จริงมันเหลือเชื่อจริงๆ ข้ามีตราเจ้าสำนักอยู่ในมือลินเฟิงไอกระจกเจ้ากล้าขัดขืนสำนักเห็นนั้นหรือลินเฟิงแม้ว่าเจ้าจะมีพลังถึงขั้นแสนสะเทือนสวรรค์ต่อหน้าเจ้าสำนักเจ้าก็เป็นแค่เพียงมดปลวกลินเฟิงตราเจ้าสำนักนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์หากเจ้ากล้าขัดขืนแม้แต่น้อยเจ้าก็เท่ากับต่อต้านสำนักทั้งหมดวันนี้ข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้สิทธารยศเจ้ากล้าดีอย่างไรมาไม่เคารพอาจารย์ของข้าทำไมเถียซานถึงเรียกหลินเฟิงว่าท่านอาจารย์ก่อนหน้านี้เขาได้รับคำแนะนำจากศิษย์พี่ผู้บำเพ็ญแท้จริงเถียซานจนทะลวงขอบเขตได้เขาจึงต้องการรับศิษย์พี่เป็นอาจารย์ขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านอาจารย์ตั้งแต่นี้ไปท่านก็จะมีศิษย์หลานเพิ่มอีกคนอาจารย์ซิกมาไซ อย่าเรียกใครว่าอาจารย์ของท่านไปทั่วอาจารย์หนึ่งวันคือพ่อตลอดชีวิตตั้งแต่ท่านทำให้ราบวิญญาณของข้าแข็งแกร่งท่านก็คืออาจารย์ของข้าสิทธานยศทำไมเจ้าไม่รีขอโทษปรมาจารย์สิเล่าไอเท่าเทียซานเจ้ากล้าที่ข้าหรือข้าจะตีเจ้าวันนี้ข้าจะมาเพื่อสำนักเซียวยาวเพื่อสำราญลานสำนักข้ามีตราเจ้าสำนักอยู่ในมือเจ้ากล้าขัดคำสั่งสำนักหรืออย่าให้เจ้าไม่รีคุกเข่าลงไปเท่าแก่เมื่อคู่เจ้าไม่ใช่หญิงยโสโอหันนักหรือมาเลยวันนี้ข้าจะทำให้พวกเจ้าผู้ทรยศต้องถูกฝังไปพร้อมกับเครือพวกนี้นี่คือรอยประทับของมังกรครามปฐมกาลข้าบอกแล้วว่าท่านจะเปิดเผยอย่างกระทันหันได้อย่างไรดังนั้นท่านคือผู้ทรยศที่ยุยงสำนักร้อยสักมังกรดำลีซื่อหวนสำนักเซียวยาวของข้าจะผลิตเพื่อยังเจ้าได้อย่างไรช่างเป็นวิธีโยนความผิดที่ฉลาดนักเจ้าคนทรยศที่ทำร้ายศิษย์ร่วมสำนักพวกเราเกือบจะติดกับดักของเจ้าแล้วลี่ซูวนหากไม่ใช่พอลินเฟิงที่กระชากหน้ากากของเจ้าออกและพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาพวกเราคงถูกใส่ร้ายไปแล้ววันนี้ข้าจะถอดกระดูกเสียนของเจ้าออกอัคราวิญญาณของเจ้าและห้ามเจ้าบำเพ็ญผิดตลอดไปท่านผู้อาวุโสที่เคารพทั้งหมดเป็นพระมังกรชั่วร้ายนั่นของผู้ข้าข้าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำโปรดให้โอกาสข้าอีกครั้งโปรดให้โอกาสข้าอีกครั้งเถิดท่านผู้อาวุโสลินเฟิงเจ้าไม่ใช่บุตรเทพหรอกหรือจงมิงวันขอร้องพวกเขาโปรดให้โอกาสข้าจะตั้งใจเป็นคนดีอย่างแน่นอนโปรดให้โอกาสข้าจะตอบแทนสำนักลิงซานอย่างเหมาะสมลินเฟิงในโลกแห่งการบำเพ็ญเพียรมีโอสถทุกชนิดแต่ไม่มีโอสถสำหรับความเสียใจ The film was translated and narrated by M Media. ไม่ดีแล้วค่ายกลถูกทำลายแล้วนี่พวกมันเจ้ายังกล้าพยายามขวางข้าด้วยอาคมเวทระดับต่ำอีกหรือถ้าจะทะลวงอาคมเวทของเจ้ามันเหมือนกับการแทงทะลุกระดาษหน้าต่างให้ได้ยิ่งหนักสำนักลิงซานช้างไม่มีใครที่สามารถต่อสู้ได้เลยท่านสบายดีหรือไม่พละกำลังของมังกรปีศาจตัวนี้น่าตกใจมากเกรงว่าแม้แต่มหาจักรพรรดิอมตะลินเจิ้นเจ้ามาก็คงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมันสิทธิ์เอ๋ยรีบพาน้องหญิงและพี่หญิงของเจ้าออกไปก่อนไม่ข้าต้องการสังหารมันด้วยตนเองข้าขอสาบานว่าจะปกป้องสำนักลิงซานจนกว่าจะตายสหายเก่าเราพบกันอีกครั้งเจ้าชายมีชีวิตที่แข็งแกร่งจริงๆหลังจากกลายเป็นโทษฐานเล็กวันเจ้ากลับอาศัยพลังวิญญาณอันแข็งแกร่งของเจ้าและฟื้นคืนชีพกลับมาได้แต่ตอนนี้เจ้าก็เป็นเพียงแค่ทุลีในคันสารักท่านเท่านั้นข้าเพียงแค่ต้องออกแรงเล็กน้อยและข้าก็สามารถระเบิดเจ้าให้กลายเป็นผงทุลีในชาติพบก่อนของข้าในโลกต้าโตหลวงข้าถูกท่านทำร้ายโจ
ชคดีที่สวรรค์ให้โอกาสข้าอีกครั้ง ครั้งนี้ข้าจะต้องสั่งสอน เจ้าสัตว์ร้ายตัวนี้ให้รู้สำนึก ลินฟงในชาติก่อนข้ายึดตำแหน่งเทพของเจ้าไป แต่ข้าก็ไม่สามารถบรรลุเท่าใหญ่ได้เลย วันหนึ่งข้าก็ทันพบว่าพลังวิญญาณอันแข็งแกร่งของเจ้าได้ล่องลอยมายังทวีปแห่งนี้มีเพียงการสังหารเจ้าอีกครั้งและจิตวิญญาณของเจ้าข้าจึงจะสามารถทะลวงข้อห้ามสุดท้ายได้ สัตว์ร้าย การบรรลุเต๋าใหญ่ขึ้นอยู่กับ การช่วยชีวิตสิ่งมีชีวิตในสามภพและความเมตตาที่เกิดขึ้นจากสิ่งนั้น ไม่ใช่การสังหารหมู่เช่นเดียวกับท่าน ความเมตตาเช่นนั้นเขาก็ขับลงและภาวนาอย่างหนักว่าความเมตตาจะช่วยชีวิตเจ้าได้ตายซะ สิทธิ์ โอ้พระเจ้ามันน่าสะพรึงกลัวเกินไปแล้วนี่คือพลังของขอบเขตเสียสวรรค์นั่นหรือเพียงแค่ขยับนิ้วเขาก็สามารถบิดเบือนสวรรค์และโลกได้ต่อหน้าพลังอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ลินเฟิร์มก็เป็นทีมแมลงเมาที่พยายามเขย่าต้นไม้ข้าเกรงว่าเขายังไม่ทันได้เข้าใกล้ก่อนที่จะถูกแรงสั่นสะเทือนของพลังแรงสั่นสะเทือนจนกลายเป็นผงธุลี มองดูเช่นนี้แล้วสิทธิ์พี่ตกอยู่ในอันตรายอย่างแท้จริง ลินเฟิงมดตัวเล็กๆไม่อาจโค่นฉันได้หรอกนะเจ้าควรทำลายพลังฝึกฝนของเจ้าอย่างเชื่อฟังและมอบวิญญาณของเจ้าให้ข้าบางทีเท่านั้นข้าอาจจะปล่อยให้ผู้คำยิรามที่สมบูรณ์ได้ ข้าจะไม่ยอมให้ท่านสำเร็จ ตกอยู่ในสภาพนี้แล้วยังไม่ยอมอีกเหรอเช่นนั้นข้าจะเสนอให้เองช่องว่าระหว่างเจ้ากับข้าเรากับถูกแยกด้วยความหวังเปล่าหลายชั้นเจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าจะฆ่าข้าได้ร้องเพื่อฟังอย่างไรสักที แรงกดดันที่ครอบงำอะไรเช่นนี้ รู้สึกราวกับฟ้าดินกำลังสั่นสะเทือนและบิดเบี้ยว การโจมตีนี้เกรงว่าจะทำลายแม้กระทั่งผู้บำเพ็ญเพียรกายาจะถูกฟาดแหลกจนแตกละเอียดเป็นเศษธุลี ท่านอาจารย์ข้าเพิ่งเข้าร่วมสำนักของท่านเพื่อมาส่งท่านในตอนจบนั้นหรือน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆข้าคิดว่าการกดคุมขอบเขตของข้าจะบวชเจ้าเป็นผมและโปรยทอดกระดูกแกนให้ได้ข้าไม่คิดเลยว่าข้าจะยังประมวลเจ้าต่ำไป อะไรนะ ข้าเพิ่งปลดปล่อย พลังวิญญาณเต็มรูปแบบของกายดาบอมตาขั้นสูงสุด เขายังคงแค่ระงับขอบเขตของเขาอยู่หรือ การกดข่มพลังวิญญาณที่ทรงพลังเช่นนี้หัวของข้ากำลังจะแตกคอลินเฟิง สิทธิ์พี่ สิทธิ์ดาบสังหารมังกรได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับหลินเฟิงแล้ว ตอนนี้เมื่อร่างดาบแตกสลายนั่นแสดงว่าตันเถียนของเขาบาดเจ็บสาหัสเกรงว่าเขาคงมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน ท่านอาจารย์ข้าจะสู้กับแผ่นจนตายท่านอาจารย์พวกเจ้าเศษฝุ่นทลายหยุดวุ่นวายได้แล้วหรือยังลินฟงเจ้าก็ยังคงเป็นแค่โปรดจากคู่น้ำเน่นๆที่ถูกลิขิตให้ไร้ประโยชน์ทำไมไม่มอบวิญญาณของเจ้าให้ข้าเพื่อช่วยให้ข้าบรรลุเถาอันยิ่งใหญ่ สิทธิ์น้องรีบไปเร็ว ไม่ต้องสนใจข้า รีบไป เจ้าห้ามทำร้ายสิทธิพี่ของข้า รีบไป อิงฉี ขอสาบานว่าจะปกป้องสิทธิพี่ของข้า ลินเฟิงเจ้าช่างเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักอย่างแท้จริงสิทธิ์น้อง สิทธิ์น้อง สิทธิ์น้อง เป็นความผิดของสิทธิ์พี่ ข้าทำร้ายเจ้า สิทธิ์น้อง ในเมื่อเจ้าอ้อนวอนข้าจะคืนหนาให้เจ้าลินเฟิงในชาติที่แล้วเจ้าเป็นอย่างน้อยก็มหาจักรพรรดิบัวในชาตินี้เจ้ากลับมาร้องให้เพื่อผู้หญิงคนหนึ่งนั้นหรือนับไอซินดีในบรรดาคำพูดนับไม่ถ้วนในโลกนี้มีเพียงคำว่ารักเท่านั้นที่ร้ายแรงที่สุดตอนนี้ข้าจะส่งเจ้าไปร่วมกันเป็นไปตามข้าเจ้าฉลาดที่สุด
รู้ว่าการเล่นโดนนั้นไร้ประโยชน์การเอาความตายคือทางเลือกที่ดีที่สุดของเจ้า พันกำหนักร้อยภพทุกข์นิรันดร์และชั่วคราวชั่วพริบตาเดียวเข้าสู่โลกมนุษย์ผู้คนจากไปความปรารถนาว่างเปล่าเห็นฟ้าดินเห็นตนเองเห็นสรรพสัตว์ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าจะฝึกจิตจำนงดาบไร้ขอบเขตสำเร็จได้สรรพสิ่งล้วนแปลเป็นดาบได้ทั้งสิ้นเป็นไปไม่ได้ถ้าทำลายดันเถียงของเขาไปแล้วเขากำลังแขวนอยู่บนเส้นได้เขาฝึกฝนจิตจำนงดาบไร้ขอบเขตได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน The film was translated ข้าต้องประสาทหลอน and ไปแล้วแน่ narrated by การ M. ฝึกฝนจิต Media. จำนงดาบไร้ขอบเขตต้องอาศัยการสัมผัสสิ่งต่างๆในสวรรค์และโลกและบรรลุธรรมอันยิ่งใหญ่เจ้าเพียงแค่โมที่ติดกับดักในบ่วงของความรักพวกมันถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ยืนยันมหาเต๋าไม่ใช่แค่การตัดขาดกิเลสหลังจากที่สัมผัสถึงความรู้สึกของสรรพชีวิตในสวรรค์และโลกาจึงเกิดเมตตาขึ้นในใจรูปแบบเต๋าที่บรรจุอยู่ในจักรวาลก็ไม่ได้มีแค่เจตนาเซนที่เย็นชาแต่เป็นความรักที่เปี่ยมด้วยเมตตา เล่นตัวลึกลับข้าจะทำให้เจ้ากลายเป็นเท่าทุลีและหายไปในตอนนี้เลย 1 กระบวนท่ากูสวีลินฟง ลิ้นฟังอย่าเพิ่งดีใจไปก่อนเมื่อกี้ข้าประมาทไปหน่อยสิ่งที่เจ้าพงเอาชนะได้นั้นเป็นเพียงแค่หนึ่งในร้อนใจยากของข้าข้าจะกลับมาข้าจะต้องเอาวิญญาณของเจ้าไป วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของอิงซีได้ล่องลอยไปในแม่น้ำแห่งดวงดาวแล้วไม่ทราบที่อยู่แม้จะพบก็ยากที่จะนำนางกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ว่ากันว่าบนทวีปซากเทพในอีกมิติหนึ่งมีวิธีชุบชีวิตสิทธิ์น้องอยู่ที่นั่นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าต้องไปลองดู